ศาสตราจารย์พิเศษถาวรเสาศรีจันทร์นะครับนายกสมาคมสหธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็อดีตท่านก็เคยเป็นนายกนะครับสมาคมนะครับศิษย์เก่ามจร.ภาคเหนือด้วยนะครับพร้อมด้วยแม่ครูสมจิตเสาศรีจันทร์นะครับแล้วก็คณะศรัทธาญาติโยมผู้หลักผู้ใหญ่อีกเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับปอยหลวงนะครับเนาะปอยหลวงนี่ขาดบ่ได้เฮ้ยนะครับเนาะก็คือซอ ท่านพระครูครับซอวันนี้นะครับปะแต่เจ้าท่านมาแต่เจ้านะครับก็บุญศรีรัตนังแล้วก็แม่ลำจวนเมืองป้าวนะครับพร้อมคณะอันนี้ท่านจะมาขับซอในช่วงตอนเมื่อเจ้าตยเนาะแล้วก็ตอนบ่ายก็จะมีศิลปินจังซอวันเพ็ญหนองไคล้แล้วก็ยุทธนานห่างดงนะครับวันนี้ก็พร้อมคณะทีมงานทุกท่านนะครับก็มาถึงที่วัดสวนดอกพระรามหลวงแล้วนะครับท่านก็จะได้ขับบทละครซอเนาะขับซอปืนบ้านล้านนาของเขาตึงประวัติวัดสวนดอกตึงประวัติกู่เจ้านายฝ่ายเหนือตึงประวัติวิหารหลวงแห่งนี้เนาะแล้วก็ครูบาเจ้าศิลธรรมครูบาเจ้าศรีวิจัยครูบาเจ้าพิชัยข่าวปีครูบาเจ้าใจยะวงศาพัฒนานะครับพร้อมทั้งนะครับประวัตินะครับนะที่เราได้ทำบุญเนาะทำบุญไปเมื่อตะวาเนี่ยนะครับทำบุญไปเมื่อตะวานี้นะครับก็ได้น้อมอุทิศถวายอดีตเจ้าวาดเนาะท่านก็จะได้ขับซออดีตเจ้าวาดเพราะว่าจะเป็นพระสุมาณะพระมหากัสสปะนะครับจะมีเหงื่อไหลเหงื่อเม็ดใสๆจะย้อยข้างพระเจ้าเป็นคำทำนายโบราณบักเก่าโอแลนอแลนอพี่น้องแล้วก็ถ้าได้จ้างซอนะครับเนาะถ้าเปิ้นได้ขึ้นครูขึ้นอย่างแล้วนะครับในช่วงตอนเมื่อเจ้าเนาะก็ซอปึ้งนะครับก่อนที่จะประกอบพิธีบำเพ็ญบุญกุศลนะครับในเวลา9 โมงครึ่งนะครับก็ซอก็เมื่อมีพิธีบุญกุศลท่านก็จะยุดไปเป็นช่วงๆนะครับถ้าหากว่าท่านพร้อมแล้วในช่วงตอนมะเจ้าเนาะมันบ่ฮ้อนนะครับก็ขอคณะละครซอของป่อบุญศรีรัตนังแม่รำจวนเมืองป้าวพร้อมคณะเนาะก็ซอไปเป็นช่วงๆได้ตั้งแต่เจ้าเนาะสายบ่ายค่ำวันนี้เป็นอยู่กับเฮาทั้งวันนะครับเนอะก็ถ้าเปิ้นได้ขึ้นครูขึ้นอย่างเรียบร้อยนะครับเนาะก็เจิญซอเนาะเพื่อที่จะพี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้ได้ถ่ายทอดวิทยุออกอากาศไปทั่วโลกเลยนะครับตีบนพระวิหารก็มีท่านอาจารย์ดร.สมทบพาจรทิศคณะเทคนิคการแพทย์มช.ศิษย์เก่ามจร.ศิษย์เก่าวัดสวนดอกนะครับพร้อมด้วยอาจารย์เฉลิมเวชนะครับหรือว่าศิลปินจังซอที่เรารู้จักกันดีคือ40,000 เมืองยองที่จ้างซอคู่กับแม่บัวซอนเมืองป้าวศิลปินแห่งชาติหลายครั้งที่เขาได้พบได้ปะเพิ่นมาถึงแล้วนะครับเพิ่นช่วยในฝ่ายพิธีการร่วมกับผมเนี่ยครับแต่ถ้าด้านล่างเนาะแม่ก็ครูบุญศรีรัตนังเนาะแล้วก็แม่รำจวนเมืองป้าวและคณะทีมงานจังปีก้อยปีกลางเนาะจังซึ่งเนาะถ้าได้ขึ้นครูบาอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยก็เจิญซอในช่วงตอนเจ้านี่ก็จะปึ้งแหมอย่างเลยก่อนเนื่องเพราะว่าถ่ายทอดออกอากาศไปหมดแล้วนะครับแล้วก็เสียงสัญญาณนี้ก็คงจะเชื่อมนะครับเชื่อมกับเวทีซอตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณช่างเทคนิคนะครับคุณยุทธนาเนาะและก็ทีมงานทุกท่านนะครับฝ่ายช่างเทคนิคได้เชื่อมสัญญาณ
ซอตัวเนอะเพราะว่าตอนนี้ถ่ายทอดสดออกอากาศไปทั่วโลกแล้วนะครับทางคลื่น FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับกับไวสาปารมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพประธานอุปถัมภ์นะครับพระครูศิริปริยัตยานุศาสตร์รองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดฝ่ายหินนะครับประธานกรรมการบริหารสถานีพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจผู้อำนวยการสถานีรองเจ้าวาดวัดฝ่ายหินและก็ทีมงานเจ้าหน้าที่ถ่ายทอดสดจุตนทุกองค์ทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ได้ถ่ายทอดสดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็ที่ผมชื่อนามงานปล่อยหลวงวัดสวนดอกนะครับครบ644 ปีนี่ก็รายงานต่อพี่น้องประชาชนไปทั่วโลกแล้วเนอะนะครับมีพระเดชพระคุณพระราชรัชมุนีเจ้าวาดวัดสวนดอกประเรียนธรรม9 ประโยคพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่พร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดสวนดอกนะครับชุมชนสวนดอกนะครับฝ่ายเจ้าหน้าที่นะครับถ้าได้เชื่อมสัญญาณเนาะตอนนี้ก็เสียงซอนี่เปิ้นขึ้นครูแล้วนะครับเน้อนะครับปีก้อยปีกลางปีจุ่มอะไรนะครับเนาะซึ้งขึ้นแล้วนะครับมันถึงปึ้งนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราได้มีละครซอมันเปิงกับปอยหลวงนะครับขอบคุณพ่อครูบุญศรีรัตนังนะครับแม่ครูรำจวนเมืองป้าวตัวนะครับพี่น้องนะครับอันสาธุชนที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองนะครับรับฟังอยู่ในขณะนี้อาจจะมาฟังซอกันได้เนอะงานปล่อยหลวงนะครับงานปล่อยหลวงวัดสวนดอกพระรามหลวงนะครับซึ่งเมื่อตะวาก็ได้น้อมอุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระรามหลวงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าจะเป็นพระสุมาณเถระพระมหากัสสปะพระมหานันทปัญญาพระมหาพุทธญาณพระพุทธคัมภีระพระมหายานรังสีพระมหาไตรปิฎกสังฆราชาพระมหาพุทธิสสะพระมหายานสาคระเถระนะครับพระมหานาคเสนพระมหายานวชิระโพพระมหาภูกามยานะสาคระเถระพระมหาปุริเทพพระมหาธรรมโพพระสิริมังคลาจารย์พระสังฆทีปะพระมหาวชิระปัญญาพระครูสุคันธศิลป์คำแสนอินทจโกหรือว่าครูบาคำแสนพระครูศรีปริยัตยานุรักษ์ฝ่ายญาณวุฒิพระเดชพระคุณพระอมรเวทีวันเขมจารีเป็นต้นนะครับอันนี้ก็อดีตเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็ได้น้อมอุทิศถวายนะครับผู้มีอุปการะคุณนะครับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ฟื้นชุตินทโรนะครับอดีตแม่กองบาลีสนามหลวงนะครับพระรัตนปัญญาเถระพระธรรมวโรดมบุญมาคุณสัมปันโนพระอภัยสารทสังฆปาโมกข์พระครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญอมตะแห่งล้านนาไทยพระครูบาอภิชัยข่าวปีวัดพุทธบาทผาน้ำนะครับศิษย์เอกครูบาเจ้าศรีวิจัยนะครับพระครูบาจันแก้วนะครับพระครูพัฒนกิจจานุรักษ์หรือพระครูบาใจยะวงศาพัฒนาวัดพุทธบาทห้วยต้มตำบลนาทรายอำเภอลีจังหวัดลำพูนนะครับ
ซึ่งจะมีพิธีเปลี่ยนผ้าในวันที่17พฤษภาคม2559นี้ที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้มอำเภอลีจังหวัดลำพูนนะครับซึ่งครูบาเจ้าใจยะวงศาพัฒนาก็ได้มาร่วมพัฒนาที่วัดสวนดอกตัวนะครับหลวงพ่อพระครูวุฒิยานวิสิทธิ์นะครับหลวงพ่อพระครูวุฒิยานพิสิทธิ์อดีตเจ้าคณะอำเภอฝางวัดต้นหนุนนะครับหลวงพ่อทองคำสุทธจิตโตพระยากือนาธรรมิกราชพระเจ้าดีลกปนัดดาธิราชนะครับพระเมืองแก้วนะครับพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์พระราชชายาเจ้าดารารัศมีพร้อมทั้งนะครับผู้มีคุณูปการนะครับต่อทุกคนทุกท่านนะครับและก็ในขณะนี้นะครับทีมงานของท่านอาจารย์นะครับพันเอกวีรศิษฐ์จันแดงมณฑลทหารบกที่33นะครับเนาะก็มาถึงที่วัดสวนดอกพระรามหลวงเฮาแต่เจ้าเช่นเดียวกันนะครับมาในฝ่ายพิธีการนะครับในช่วงที่ยังบ่ได้ประกอบพิธีเตื้อนะครับเนาะก็กระผมก็ขออู้จาประชาสัมพันธ์เจ้าปี่นายน้องนะครับซึ่งถือว่าวันนี้เราจะได้ถวายการต้อนรับพระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรนะครับแล้วก็ศรัทธาประชาชนผู้ทรงเกียรติทุกท่านส่วนไกด์ต่างประเทศนะครับของแต่ละประเทศนะครับก็ขอท่านได้แนะนำนะครับกับลูกทัวร์ทุกท่านว่าเป็นงานปล่อยหลวงหรืองานฉลองสมโภชนะครับวัดสวนดอกพระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่ครบ644ปีนะครับแล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองสมโภชนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่720ปีด้วยเฉลิมฉลองพระวิหารหลวงด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์วันนี้ก็ได้เจริญพรนะครับท่านอาจารย์พันเอกวีรศิษฐ์จันแดงนะครับมณฑลทหารบกที่33ค่ายกวิระจังหวัดเชียงใหม่พร้อมทีมงานนะครับมีผมอาจารย์ณัฐพลลึกสิงแก้วนะครับจากมจรเชียงใหม่อาจารย์ดร.สมทบพาจรทิศนะครับคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับอาจารย์เฉลิมเวชอุปธรรมนะครับคณะเทคนิคการแพทย์หรือศรีหมื่นเมืองยองนะครับมีมือที่อยู่คณะแพทย์เนอะคณะแพทย์นี่ฮะในคณะเทคนิคเหรอในเทคนิคอาจารย์เฉลิมเวชอุปธรรมนะครับก็จากคณะแพทยศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็วันนี้ร้อยเอกธีรพลศรีจันทร์นะครับอนุศาสนาจารย์ร.7เนาะกองทัพภาคที่3ก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในฝ่ายพิธีการนะครับให้ถูกต้องศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับงดงามในท่ามกลางห่วงแก้วอารามทั้ง3นะครับนักท่องเที่ยวของแต่ละประเทศนะครับขอท่านไกด์นะครับขอไกด์แต่ละท่านแต่ละประเทศแต่ละกรุ๊ปทัวร์นะครับขอท่านได้แนะนำว่าที่นี่ทำบุญเฉลิมฉลองปล่อยหลวงก็คือเฉลิมฉลองหรือสมโภชนะครับพระวิหารวัดสวนดอกแห่งนี้พระอุโบสถพระเจ้าเก้าตื้อ
พระมหาธาตุเจดีย์ซึ่งเป็นเจดีย์พี่เจดีย์น้องของพระธาตุเจ้าดอยสุเทพนะครับกูเจ้านายฝ่ายเหนือซุ้มประตูหรือว่าโขงประตูใหญ่ๆนะครับฝีมือครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับพร้อมวิหารนี้ด้วยนะครับแล้วก็กูครูบาเจ้าศรีวิชัยฉลองพระราชาคณะชั้นลาดในราชทินานามที่พระราชรัชมุนีนะครับเจ้าอาวาสวัดสวนดอกฉลองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับแล้วก็ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงแห่งนี้ทุกรูปนะครับ7 ถึง 8รูปนี้นะครับทุกรูปพระมหาปรริญญาทุกรูปนะครับถึงปรริญญา9นะครับขอท่านไกด์แต่ละประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสจีนนะครับเนาะไต้หวันนะครับเมียนมาหรือประเทศอื่นๆนะครับที่พูดแต่ละภาษาแต่ละประเทศขอท่านไกด์แต่ละประเทศนะครับได้เดี๋ยวต้องทำวิจัยภาษาบาลี1 เล่มเลยก็ใช่ไงก่อนวิสาขะใช่ไหมครับก่อนวิสาขะก็ยังใจเย็นๆก็พลปยังหลักไม่เสร็จใช่ท่านก็เตรียมไว้เตรียมวิจัยภาษาบาลีเตรียมไว้เลยแล้วก็ขอนะครับท่านไกด์แต่ละประเทศนะครับได้เมตตานะครับได้อธิบายงานสมโภชของวัดสวนดอกพระอารามหลวงแห่งนี้ให้รับทราบในแต่ละภาษาด้วยนะครับแล้วก็ให้เข้าใจในวิถีวัฒนธรรมนะครับล้านนาด้วยแล้วก็แบบวิถีวัฒนธรรมไทยของเราด้วยนะครับอันไหนที่ควรและไม่ควรนะครับในการเข้าเยี่ยมชมวัดวาอารามต่างๆนะครับซึ่งประชาชนนะครับที่รับฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองนะครับก็ไกด์แต่ละประเทศที่รับฟังอยู่ในรถก็ดีอยู่ในห้างในร้านค้าในสนามบินอยู่ในขณะนี้นะครับก็กระผมรายงานสดๆนะครับผ่านคลื่นวิทยุแม่ข่ายในการถ่ายทอดสดนะครับสถานีวิทยุวัดฝ่ายหินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นแม่ข่ายในการถ่ายทอดทั้งภาพและเสียงนะครับ FM 104.50 นะครับเนอะท่านขึ้นรถแล้วนะครับก็ลองเปิดดูนะครับ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็ชมทั้งภาพและเสียงโทรทัศน์ดาวเทียมนะครับที่ www.faihin.org นะครับหรือ www. นะครับ lipbox.me นะครับอันนี้ก็ถือว่ารับชมได้ทั้งภาพและเสียงนะครับขอบคุณคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่ช่วยดูแลในเรื่องของโทรทัศน์ดาวเทียมนี้นะครับแล้วก็ได้มอบถวายรถโมบายในการถ่ายทอดสดนะครับในการถ่ายทอดแต่ละครั้งนะครับครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นก็ผมก็รายงานกับท่านพี่น้องสาธุชนทุกท่านนะครับให้ได้รับทราบนะครับว่าที่งานปอยหลวงของวัดสวนดอกพระอารามหลวงนี้นะครับก็จึงมีกิจกรรมนักนะครับมีกิจกรรมนักเนาะถ่ายทอดสดออกอากาศอยู่ในขณะนี้นะครับก็ในวันที่14นะครับเนาะวันนี้นะครับสถานที่จอดรถนะครับสถานที่จอดรถนี่ก็ฮือปอนหัววัดและคณะศรัทธา5จุดนะครับก็บนพระวิหารหลวงนี่เนอะนะครับถ้าคณะศรัทธาและก็หัววัดต่างๆนะครับที่จะมาร่วมทำบุญนะครับก็บนพระวิหารเลยนะครับเนอะส่วนกองอำนวยการนะครับก่อนหน้าสำนักงานเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับหน่วยประถมพยาบาลนะครับก็หน้าสำนักงานวัดสวนดอกนะครับดนตรีประยุกต์
นะครับก็ประตูทางเข้าวัดนะครับตรงข้ามอนุสาวรีย์พระยาพรหมโวหารนะครับช่างฟ้อนต้อนรับนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับก็หน้าศาลาสมโพธิ700 ปีนะครับจะเอากำหนดการให้อาจารย์วันนี้ประสงค์ที่ไหนดีจะได้พุทธมนต์9 รูปเดี๋ยวนี้ให้อาจารย์ก่อนเนาะไม่เป็นไรวันนี้ก่อนนั้นนะครับซึ่งในวันนี้เป็นวันที่2ของงานนะครับช่วงเช้าตั้งแต่เวลา 9:30 นาทีเป็นต้นไปนะครับพระเถระจำนวน9 รูปโปรดเมตตาเจริญพุทธมนต์นะครับแล้วก็ในเวลาบ่าย 2ก็จะมีขบวนแห่จากหอศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เข้ามาที่นี่แล้วก็เวลา 17 นาฬิกาก็จะมีพิธีพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์119 รูปและก็แสดงพระธรรมเทศนาโดยราชบัณฑิตพระมหาโพธิวงศาจารย์นะครับเป็น3 ช่วงใหญ่ๆวันนี้นะครับตั้งแต่ 9:30 นาทีช่วงแรกเวลา 14 นาฬิกาขบวนแห่แล้วก็เวลา 17 นาฬิกานะครับก็เป็นพิธีเจริญพุทธมนต์119 รูปแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระมหาโพธิวงศาจารย์ราชบัณฑิตวัดราชโอรสนะครับกรุงเทพแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีการประกวดกองสะบัดใจนะครับเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับนี่ก็ภาพรวมของงานในวันนี้นะครับแล้วก็ขณะนี้นะครับพ่อบุญศรีรัตนังแม่ลำจวนเมืองป้าวก็ได้ขับซออยู่นะครับเนาะด้านล่างนะครับถ้าออกอากาศนี่ก็อาจจะได้ยินเสียงปีเสียงปีนะครับเสียงซึ้งเนาะเสียงขับซอทั้งหลายทั้งมวลนะครับใครที่จะมาฟังซอก็มาที่วัดสวนดอกได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองนะครับวันศุกร์ที่ 14เจ้าภาพโรงทานนะครับขออนุโมทนาออกอากาศก่อนเนาะเพื่อท่านจะได้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับคุณนิชัชชามีเอี่ยมพร้อมคณะนะครับน้ำผลไม้คุณตุ่มคุณแม่หมู่บ้านรุ่งอรุณนะครับน้ำปานะอาหารนะครับวัดสันปาซักวรอุไรนะครับอันนี้ก็อาหารนะครับนางปานหไทยตาเจริญเมืองก็น้ำแข็งใสรวมมิตรน้ำแข็งใสและก็รวมมิตรนะครับร้านเสริมสวยนุจรีนะครับคุณหมอดุลยาชัยเศษอันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะครับพี่ลัคนาใจเอื้อนนะครับก๋วยเตี๋ยวพัดไส้อั่วชามุกแม่อุบลทิติโชติสกุลนะครับอันนี้ผัดซีอิ๊วป่อประสิทธิ์บุญสนองและครอบครัวนะครับขนมจีนรวมมิตรนะครับบริษัทพรพิพิธคุณประทุมวดีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำดื่มนะครับตลอดงานร้านป้าทองใบพร้อมครอบครัวครับไอศครีมป้าตันแล้วก็ลูกชิ้นทอดนะครับคุณจัญญาทิพย์ศรีนะครับอันนี้รวมมิตรนะครับวัดปิยารามอำเภอแม่ริมนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำอันนี้นิสิตปี 2ห้องเอคณะรัฐศาสตร์นะครับมจร.วิทยาเขตเชียงใหม่น้ำผลไม้นะครับนายกรพร้อมครอบครัวนะครับลูกชิ้นไอศครีมนายสุนทรนางออนอุมาพร้อมครอบครัวนะครับหอพักเจซีโฮมนายตาลนางมนนะครับเด็กชายธนวัฒน์คำปั่นหอพัก8โอคล็อกนะครับน้ำอัดลมนะครับคุณอุทัยแซ่เหลียวพี่นารีปันหน่ออันนี้น้ำผลไม้แล้วก็รวมมิตรแม่สุมิตรานะครับขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับคุณสิริวิมลสิริพุทธวรกุลนะครับอันนี้ก็เป็นเจ้าภาพขนมจีนซาลาเปาน้ำหวานนะครับ
แล้วก็นางนัดชมพูหรือว่าคุณพี่แดงนะครับ พร้อมเพื่อนๆอันนี้มะม่วงฤดูนี้ก็เป็นมะม่วงสุกเนาะรสหวานหอมนะครับข้าวเหนียวมะม่วงนะครับแม่นวลดลสุกิจนะครับน้ำมะตูมเฉาก๊วยนะครับครอบครัวทิติมุทานะครับครอบครัวชัดอุทัยครอบครัวสุกเกษมครอบครัวชุ่มเทศสอนนะครับอันนี้ผัดไทยนะครับอันนี้เจ้าภาพโรงทานปอยหลวงวัดสวนดอกพระรามหลวงวันศุกร์ที่14 พฤษภาคมนะครับเด้อซึ่งในช่วงตอนเจ้าวันนี้นะครับก็พระเถรานุเถระจำนวน9 รูปนะครับที่จะโปรดเมตตานะครับมาเจริญพระพุทธมนต์ในช่วงตอนเมื่อเจ้าวันนี้นะครับกระผมขออนุญาตนะครับลำดับที่1นะครับพระครูสมุพุทธกรทินยาโนวัดหัวฝายพระปรัจจรินธรรมวโรนะครับวัดศรีดอนชัยพระวุฒิพงศ์วุฒิยาโนวัดดอนชัยป่าแดดพระอธิการกิติภูมิสุจิตโตวัดป่าแดดสันทรายพระนรงค์กัลยาณธรรมโมวัดหม้อคำตวงพระบรรจงพัทธเมธีวัดศรีดอนชัยพระครูบดีกาพระนาวินรัตนวันโนวัดโลกโมลีพระมงคลทันวรศาสนกิจพระชาวรักษ์ธีระธรรมโม9 ตน 9 องค์นะครับในช่วงของ9 โมงเกิงวันนี้นะครับแล้วก็กำหนดการในช่วงของตอนเจ้าวันนี้นะครับก็ขอแจ้งทุกท่านนะครับที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็ดีนะครับรับฟังอยู่ในขณะนี้ได้รับทราบนะครับเมื่อเข้าสู่พิธีการนะครับก็จะได้เมตตาท่านอาจารย์พันเอกวีรศิษฐ์จันแดงนะครับมณฑลทหารบกที่33นะครับและคณะเนาะนำเข้าสู่พิธีกรรมพิธีการนะครับเวลา9 โมงเกิงนะครับแขกผู้ทรงเกียรติพร้อมกันแล้วก็จะได้จุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยไหว้พระรับศีลนะครับหลังจากนั้นมคณายกจะได้นะครับจะได้นำท่านเข้าสู่พิธีการเจริญพุทธมนต์นะครับอาราธนาพระปริตรนะครับพระสงฆ์เถรานุเถระ9 รูปเจริญพุทธมนต์เสร็จแล้วมคณายกก็จะได้ขอกล่าวคำขมาสุมาครัวตาลกรรมถวายแบบปืนบ้านล้านนาเฮาโดยสังเขปนะครับ 7-8 นาทีเพื่ออุทิศกลาปนาผลอย่างนี้นะครับไปถึงบูรพาจารย์อดีตเจ้าอาวาสเสื้อวัดเสื้อวาตั้งหลายตั้งมวลเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พระยาพรหมพระยายมราชแม่ธรณีเจ้าตี้แห่งนี้ตลอดเถิงถวายดวงพระวิญญาณบูรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้าผู้มีพระองค์ผู้มีคุณูปการต่อวัดสวนดอกต่อคณะสงฆ์ต่อจังหวัดเชียงใหม่ต่อเมืองล้านนาต่อประเทศไทยของเฮานะครับทุกพระองค์นะครับพร้อมบูรพาจารย์ทุกท่านนะครับเสร็จแล้วก็จะได้เชิญแขกผู้ทรงเกียรตินะครับเป็นผู้แทนเฮาเจ้าข้าทั้งหลายได้ถวายเครื่องนะครับทายทานนะครับแด่พระเถรานุเถระ9 รูปนะครับเสร็จแล้วพระมหาเถรานุเถระนะครับ9 รูปจะอนุโมทนาฮือปอนนะครับเฮาจะได้แผ่เมตตาแบบปื้นบ้านล้านนานะครับวันตาหลวงวันตาน้อยนะครับห่วงแก้วอารามทั้ง3นะครับพระสงฆ์องค์เจ้าเสร็จแล้วก็จะได้ถวายพระทหารเพลก็เป็นอันเสร็จพิธีในช่วงตอนเมื่อเจ้าวันนี้นะครับแล้วก็หลังจากที่เฮาได้ถวายพระทหารเพลแล้วนะครับก็เชิญเจ้าปี่นายน้องนะครับได้ร่วมกินข้าวน้ำข้าวตอนด้วยกันทุกท่านนะครับซึ่งมีโรงทานเป็นจำนวนนักเลยนะครับวันนี้ก็เชิญทุกท่านได้ร่วมนะครับร่วมกินข้าวน้ำข้าวตอนกันตุยนะครับต่อจากนั้นในเวลา 14 นาฬิกานี่ครับวันนี้
บ่าย2 โมงนะครับก็จะเป็นขบวนแห่นะครับงานปอยหลวงก็จะไปตั้งเก้าตั้งต้นกันที่หอศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับตรงข้ามกับกาดขยอมนะครับเนาะตรงข้ามกับกาดขยอมเพราะฉะนั้นก็จะมีขบวนแห่เครื่องสมโพธินะครับนำโดยรถนำขบวนของสพ.ภูพิงค์นะครับป้ายประชาสัมพันธ์ขบวนแห่ตุงจ่อตุงนะครับขบวนเครื่องสมโพธิขบวนขันนำตาลขบวนสัญญบัตรพัดยศพระเดชพระคุณพระราชรัชมุนีนะครับขบวนพระครูผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงพัดยศพระมหาปริยญธรรม9 ประโยคขบวนกลองหลวงขบวนคณะวิจิตรศิลป์ขบวนคณะแพทยศาสตร์ขบวนโรงเรียนวัดสวนดอกขบวนโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพขบวนมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่นะครับร่วมในขบวน14ขบวนใหญ่ๆนะครับในวันนี้นะครับในเวลาบ่าย2 โมงนะครับสำหรับรถนะครับเนาะรถที่มาในงานในวันนี้นะครับก็ขอแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบสถานที่จอดรถนะครับสำหรับพระมหาเถรานุเถระนะครับ VIP ที่โปรดเมตตาในวันนี้ก็ที่หน้าโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษามจร.วิทยาเขตเชียงใหม่วัดสวนดอกนะครับแล้วก็สถานที่จอดรถตั้งด้านเหนือวิหารและก็ด้านใต้พระวิหารแห่งนี้นะครับสถานที่จอดรถผู้ร่วมงานก็ที่โรงเรียนวัดสวนดอกนะครับที่คณะทันตแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับแล้วก็ที่โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่นะครับสำหรับรถเจ้าภาพโรงทานนะครับเจ้าภาพโรงทานขอนำรถท่านที่นำอาหารเข้าป่าอาหารมานะครับก็ลานดินนะครับด้านหลังพระมหาธาตุเจดีย์นะครับส่วนสถานที่พักรถหัววัดที่รับฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองวัดวาอารามต่างๆนะครับจอดพักรถหัววัดที่หน้ามูลนิธิชาวไทยภูเขานะครับในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับที่หน้าวัดสวนดอกถนนสุเทพนะครับส่วนสถานที่จอดรถมอเตอร์ไซค์หรือกำเมืองคำว่ารถเครื่องเนี่ยนะครับก็ลานหน้าอาคารเรียนมจร.เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยส่วนห้องสุขานะครับก็ของวัดสวนดอกนะครับก็จะมีที่ด้านหน้าวัดหน้าวัดเข้ามาก็เจอห้องสุขาห้องน้ำนะครับสะอาดนะครับห้องน้ำของโรงเรียนวัดสวนดอกก็ออกประตูโค้งทางด้านหน้านี่ครับออกประตูโค้งด้านหน้าวิหารแล้วก็อยู่ทางซ้ายมือไปแหมน้อยเดียวนะครับอันนี้โรงเรียนวัดสวนดอกก็ห้องน้ำสะอาดนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วก็สถาของมจร.วิทยาเขตเชียงใหม่นะครับทุกชั้นนะครับแล้วก็โรงเรียนบาลีสาธิตศึกษามจร.เชียงใหม่อันนี้ถวายพระมหาเถรานุเถระนะครับเพื่อความสะอาดเรียบร้อยดีงามนะครับแล้วก็รถสุขาเคลื่อนที่2 กันนะครับของเทศบาลนครเชียงใหม่ก็หลังซุ้มประตูโขงด้านทิศตะวันออกนะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับในบริเวณงานนะครับภัยเจ็บเกล้าเวียนหัวเมาหัวตั้งใดตั้งหนึ่งกับหน่วยปฐมพยาบาลก่อนหน้าสำนักงานวัดสวนดอกนะครับขอบพระคุณทีมงานโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่โรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับทุกท่านตัวนะครับแล้วก็อสม.ของชุมชนสวนดอกทุกท่านตัวนะครับกองอำนวยการนะครับหน้าสำนักงานเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับส่วนเวทีดนตรีประยุกต์หน้าประตูทางเข้านะครับตรงข้ามอนุสาวรีย์พระยาพรหมโวหาร
ส่วนจ้างฟ้อนต้อนรับและผู้สูงอายุต้อนรับก่อนหน้าศาลาสมโพธิเชียงใหม่700 ปีแล้วก็เวทีคณะซอก็ใต้ต้นเนี่ยนะครับดอกแก้วนะครับติดหน้าพระวิหารเนาะทางด้านซ้ายมือเขาขึ้นวิหารมาเนาะขณะนี้ก็ป้อบุญศรีรัตนังแม่รำจวนเมืองเป้าเนาะก็ได้ซอประวัติวัดสวนดอกซอเกี่ยวกับงานสมโพธิวัดสวนดอกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับขอบคุณป้อบุญศรีรัตนังแม่ลำจวนเมืองเป้าและคณะศิลปินจ้างซอทุกท่านนะครับที่ได้เสียสละเนาะหอมบุญหอมกุศลตัวการของคู่คนเนอร์นะครับในครั้งนี้ก็เป็นงานบุญใหญ่บุญหลวงพี่น้องมาจากตังแม่อายตังท่าตอนโดยพระเดชพระคุณพระเทพมังคลาจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะครับเจ้าวาดวัดท่าตอนพระอารามหลวงนะครับประธานในการดำเนินการก่อสร้างมจร.วิทยาเขตเชียงใหม่และพุทธมณฑลเชียงใหม่ของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ตัวมีลูกศิษย์ลูกโยมมานักหลายนะครับเนอะต่างวัดท่าตอนสายเหนือเนาะอำเภอแม่อายฝ่างชัยประการเจียงดาวนะครับแม่ริมแม่แตงนะครับก็เดินทางมาในวันนี้เมืองเป้านะครับเนาะเมืองเป้าก็มาหลายเช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้ก็พระสงฆ์องค์เนนเฮานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดสวนดอกก็เตรียมในการเครื่องทานทั้งหลายทั้งมวลเนอร์นะครับนำมาขึ้นมาบนพระวิหารหลวงเตรียมดาให้เรียบร้อยให้พร้อมนะครับงานวันนี้มี3-4 ช่วงใหญ่ๆเลยนะครับ3-4 ช่วงใหญ่ๆ9 โมงเกิงพระสงฆ์องค์เจ้านะครับพระมหาเถระ9 รูปเนาะแล้วก็บ่าย 2ขบวนแห่5 โมงแมลงเทศและก็เจริญพระพุทธมนต์119 รูปนะครับแล้วก็19 นาฬิกาหรือ7 โมงแมลงเนาะมืดแล้วนะครับเนาะแข่งกล่องสะบัดใจและก็เวทีอื่นๆนะครับตึงฟ้อนตึงต่างคณะกรรมการทุกฝักฝ่ายตึงฝ่ายต้อนรับฝ่ายภัตตาหารนะครับฝ่ายการเงินเนาะฝ่ายทุกฝ่ายนะครับฝ่ายพิธีกรรมพิธีการร่วมด้วยช่วยกันนะครับทางฝ่ายพระสงฆ์องค์เจ้าพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรและข้าเจ้าทั้งหลายที่เป็นฆราวาสญาติโยมทุกส่วนงานทุกองค์กรขอเมตตานะครับทุกท่านได้มีส่วนร่วม644 ปีของวัดสวนดอกปอยหลวงในครั้งนี้ตัวนะครับก็ถือว่าเป็นจิตอาสาจิตที่เป็นบุญกุศลจิตที่เป็นสาธารณบุญกุศลร่วมกันนะครับขอเฮาช่วยกันหอมบุญหอมแห่งกับวัดสวนดอกเนอนะครับอันใดที่ต้อนรับขับสู่แขกบ้านแขกเมืองญาติโยมผู้ใหญ่ผู้ทรงเกียรติตั้งหลายตั้งมวลที่จะต้อนรับช่วยกันนะครับคือมันทั่วถึงอย่างใดก็ดีนะครับบอกว่าจะเป็นน้ำเป็นท่าเป็นน้ำชากาแฟห้องน้ำห้องสุขาตังใดเนาะหอมบุญกินตาลตังใดขอหมู่เฮาเจ้าข้าตั้งหลายจ้อยนะครับแนะนำแขกผู้ทรงเกียรติทุกท่านจากกรุงเทพก็ดีจังหวัดอื่นๆก็ดีพี่น้องละปุนเจียงใหม่เฮาก็ดีเพื่อเป็นบุญกุศลร่วมกันนะครับเหมือนพระเดชพระคุณพระราชธรรมวาทีได้เทศปาฐกถาเนาะเมื่อวานนี้แล้วว่าการทำบุญเนี่ยครับบุญจะช่วยเฮาห่มปกนะครับเฮาตั้งหลายนะครับคำชูเฮาตั้งหลายเพื่อได้กลิ่นหอมต่อม่วนนะครับเพื่อได้ทำบุญกินตาลเพื่อได้ปฏิบัติหน้าที่ตึงงานราชงานหลวงงานสังฆะงานสังคมนะครับทุกที่ทุกต่างเนี่ยครับได้สะดวกเนาะบาดเจ็บใครได้ป่วยเนาะมีสุขภาพกายสุขภาพจิตนะครับแข็งแรงนะครับอันเนี้ยคือบุญกุศลอันนี้พระเดชพระคุณพระราชธรรมวาทีวัดประยูรวงศ์รัศาวาสนักเทศระดับเอกอุนะครับของประเทศไทยของเราซึ่งพระคุณท่านได้ถวายพระธรรมเทศนาหน้าพระที่นั่งนะครับหลายครั้งหลายครา
นะครับเมื่อวานนี้พระคุณท่านโปรดเมตตาปาฐกถาธรรมณพระวิหารหลวงแห่งนี้ก่อนที่จะเริ่มพิธีทักษิณานุประทานนะครับซึ่งหมู่เฮาเจ้าข้าตั้งหลายพี่น้องประชาชนที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็ได้รับฟังกันไปแล้วนะครับเมื่อตะวานี้นะครับซึ่งมีพระเถรานุเถระนะครับอย่างพระเดชพระคุณพระราชเขมากรปรริยนธรรม9ประโยคผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับรองอธิการบดีวิทยาเขตแพร่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตแพร่เจ้าคณะจังหวัดแพร่วัดพระบาทมิ่งเมืองนะครับพระอารามหลวงจังหวัดแพร่พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์โยมเจ้านะครับเมื่อตะวันนี้ก็มาที่วัดสวนดอกมาห่วมบุญกินตาลเมื่อตะวันนี้นะครับแล้วก็วันที่13 14 15ก็ตรงพิธีพระประสาทปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอันนี้ก็จะมีตึงฝ่ายพระเถรานุเถระบัณฑิตใหม่นะครับตึงฝ่ายกำนันปหลวงบ้านข้าราชการทหารตำรวจพี่น้องประชาชนนะครับที่มาศึกษาเป็นลูกศิษย์นะครับมจร.และกับพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่5เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วก็พิธีประสาทปริญญาอยู่ในช่วงนี้ครับ13 14 15ตรงกับปอยหลวงสวนดอกตุยนะครับและก็ดารา2ท่านแรกนะครับที่จบระดับด็อกเตอร์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬานะครับเนาะก็คือคุณศิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์และก็คุณกบประภัสราเตชะไพบูลย์นะครับจบพระพุทธศาสนาพทด.หรือพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะครับสาขาพระพุทธศาสนาจากมจร.วังน้อยอยุธยานะครับปีนี้ก็สมบัติเมธานีนะครับเนาะนักแสดงอันดับ1อาวุโสของไทยเฮานะครับได้รับเข็มเกียรติคุณซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับเฮดโค้ชเนาะทีมชาติช้างศึกเนาะสู่บอลโลกก็ได้รับเข็มเกียรติคุณตัวนะครับเพราะนั้นมจร.ตั้งอยู่ที่วัดสวนดอกที่นี่นะครับในเมตตาปารามีธรรมพระเดชพระคุณพระราชรัชมุนีนะครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของมจร.วิทยาเขตเชียงใหม่นะครับเจ้าอาวาสวัดสวนดอกเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับโปรดเมตตาคุณนาสนับสนุนช่วยเหลือกิจกรรมกิจการนะครับในที่นี่มีสถาบันการศึกษาทุกระดับนะครับระดับมัธยมกับโรงเรียนบารีสาธิตศึกษามจร.เชียงใหม่นะครับระดับบริการวิชาการนะครับแก่ประชาชนและลูกหลานกับโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์การสอนตัวเมืองการสอนภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นเป็นต้นแล้วก็ระดับอุดมศึกษาก็มหาวิทยาลัยมหาจุฬาระดับปตรีโทเอกเปิดที่นี่นะครับอันนี้ก็ถ่ายทอดสดออกอากาศนะครับเนาะก็ขอเชิญเจ้าพี่นายน้องนะครับมาร่วมต่อยอดได้เครือข่ายถึงฝ่ายพระสงฆ์องค์เจ้าภิกษุสามเณรนะครับในเมตตาปารมีวัดสวนดอกพระอารามหลวงที่นี่เนอะเราก็จะได้ลำลึกนึกถึงนะครับผู้มีคุณูปการนะครับบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ทั้งแผ่นดินล้านนาและแผ่นดินไทยสยามประเทศนะครับเพราะฉะนั้นก็เฮาตั้งหลายนะครับในช่วงที่จะเริ่มพิธีในเวลา9 โมงเกิงโดยประมาณนะครับเมื่อถึงเวลานั้นนะครับก็จะได้กราบเรียนเชิญท่านอาจารย์พันเอกวิรสิทธิ์จันแดงและทีมงานนะครับพร้อมด้วยท่านอาจารย์เฉลิมเวชอุปธรรมนะครับมคนายกจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะพร้อมด้วยทีมงานเฮาเจ้าข้าตั้งหลายท่านอาจารย์ดร.สมทบพาจรทิศนะครับคณะเทคนิคการแพทย์มช.ศิษย์เก่ามจร.ศิษย์เก่าวัดสวนดอกเขาตั้งหลายเป็นลูกศิษย์ลูกโยมวัดสวนดอกโดยการคู่คนนะครับขอบคุณทีมงานช่างภาพทุกเครือข่ายขอบคุณนะครับ Facebook Live หนังสือพิมพ์ไทยนิวนะครับด้วยบุญญาบารมีเนอบุญกุศลครั้งนี้จงไปจอดลอดเติงป่อบรรจบลิมจรูนแม่ประพินลิมจรูนเจ้าของผู้จัดการและก็ผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ไทยนิวตัวนะครับที่ได้ช่วยเหลือวัดวาวัดสวนดอกมาเมินนานนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ดวงวิญญาณท่านอยู่แห่งหนตำบลใดก็จงรับอนุโมทนาบุญสมโพธิปอยหลวงวัดสวนดอกตัว
นะครับขอบคุณทีมงานคุณศรีมูลแสนเมืองมา PR มจรเชียงใหม่นะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยนิวตยหนังสือพิมพ์เชียงใหม่นิวขอบคุณเจ้าของผู้จัดการเนอร์นะครับที่ได้อนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์ข่าวสารขอบคุณสถานีคลื่นวิทยุพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมจังหวัดเชียงใหม่คณะสงฆ์หนเหนือและก็แห่งประเทศไทยที่เชื่อมต่อเน็ตเวิร์กนะครับเกาะสัญญาณจากวัดไฟหินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับถ่ายทอดทุกครั้งครามุกเป็นจอมที่ไหนแล้วก็มีคุณโยมมาร่วมนะครับทำบุญนะครับคุณโยมเฉลิมชัยไทยอุปถัมภ์คุณโยมจงดีเชื้อโสธิกุลนะครับพร้อมครอบครัวได้มาร่วมทำบุญแล้วก็จะได้มอบทางกองเลขานะครับด้านหน้าวิหารนะครับได้อนุโมทนาบุญกุศลร่วมกับคุณโยมตัวเนอร์นะครับขอบพระคุณนักหลายครับบุญกุศลบุญกรรมบุญจูมังกละสมปานทุกเนื่องนี้นะครับเราจะได้อุทิศนะครับดวงพระวิญญาณบูรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้าทุกๆพระองค์พระยากือนาธรรมิกราชเจ้านะครับผู้ถวายส่วนดอกไม้หรือบุพารามสร้างเป็นวัดสวนดอกพญาเมืองแก้วนะครับพญาเมืองแก้วหรือพระเจ้าเมืองแก้วนะครับผู้ทรงสร้างพระเจ้าเก้าตื้ออันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้พร้อมด้วยบูรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้าทุกพระองค์นะครับของแผ่นดินล้านนาแผ่นดินไทยนะครับแล้วก็บุรพาจารย์พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่เราไม่ได้เอ่ยนามต่างใดต่างหนึ่งก็ดีเนาะนะครับเราก็จะได้แผ่เมตตาเหมือนที่เราแผ่เมตตาแบบกำเมืองแผ่เมตตาแบบล้านนาที่พระเดชพระคุณพระราชรัชมุนีนะครับได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่และก็อบจ.เชียงใหม่วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้ทำหนังสือตำฮาปักกระตือนล้านนาเนี่ยครับพระคุณท่านก็ได้แผ่เมตตาเพื่อแก้ไขในบางคำนะครับอย่างว่ายาติกาที่เขาว่ากันนะครับสัพเพยาติกานั่นนะครับเพิ่มมาเป็นสัพเพยาตากาแล้วก็สัพเพอะยาตากาแล้วก็วันตาหลวงเพิ่มมีวะแบบละปูนนะครับวันตามิพุทธังสัพปะเมวะโทสังนะครับเพิ่มมีวะเนี่ยครับเอาแบบละปูนนะครับอันนี้ก็เป็นความถูกต้องทางศิลป์ภาษาบาลีนะครับอาจจะได้เหมือนกันอันนี้ก็ประชุมอบรมไปแล้ว2 ครั้งนะครับวันที่4 พฤษภาคมที่วัดหมู่บุญหรือวัดโชติกุลสุวรรณารามแล้วก็วันที่11ที่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงก็ได้อาศัยด้านวิชาการจากพระเดชพระคุณพระราชรัชมุนีเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระอารามหลวงเนี่ยครับพระคุณท่านปรริยนธรรม9 ประโยคพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับได้ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมในทุกเวทีของการอบรมเนี่ยครับในตึงเจ้าอาวาสแล้วก็ทุกวัดของเชียงใหม่แล้วก็ฝ่ายมคณายกและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องผู้ช่วยพ่ออาจารย์หรือนักศิลป์นักบุญต่างหลายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในฝ่ายพิธีกรรมพิธีการได้ร่วมกันแล้วก็อาศัยพระเดชพระคุณพระราชรัชมุนีนะครับเจ้าอาวาสวัดสวนดอกเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่โปรดเมตตาปรับปรุงแก้ไข3 วัน 3 คืนนะครับมาได้รับได้นอนเนี่ยครับก็อาจจะพิษพ่องทุกพ่องอยู่นะครับก็แก้ไขกันทุกเวทีก็กราบขอบพระคุณไหว้สาในเมตตาปารมีธรรมพระเดชพระคุณพระราชรัชมุนีวัดสวนดอกพระอารามหลวงเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่กรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิวิทยาเขตเชียงใหม่มจรเชียงใหม่นะครับไว้ในโอกาสนี้ตัวนะครับที่พระคุณท่านเสียสละความเหนื่อยยากความสุขส่วนตนส่วนตัวทั้งหลายทั้งมวลเพื่อพระสงฆ์เพื่อวัดวาอารามเพื่อพุทธศาสนาพระคุณท่านได้ถวายชีวิตนะครับไว้เบื้องพระพักนะครับเบื้องพระบาทองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะครับเฮาท่านทั้งหลายจึงมาช่วยพระเดชพระคุณทำการทำงานฉลองสมโภชปอยหลวงในครั้งนี้ด้วยความสุขตึงตังกาย
เนาะมีบุญกุศลความสุขตั้งจิตตั้งใจเป็นพลังบุญที่ยิ่งใหญ่โตยกันกู้คู่กู้คนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเจ้าปี่นายน้องนะครับในขณะนี้นะครับที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็มาร่วมได้อยู่เนอร์นะครับวันนี้มีกิจกรรมตลอดทั้งวันและก็ตอนเมื่อคืนโดยมีหนังกลางแปลงด้วยนะครับมีซอด้วยเนาะขณะที่เราฟังได้เสียงปีเสียงซอนี่นะป่อบุญศรีรัตนังแม่ลำจวนเมืองเป้านะครับเริ่มตั้งแต่เจ้าแล้วนะครับมีซอมีหนังกลางแปลงเนาะมีกาดมั่วครัวหอมนะครับมีขายขนมนมเนยนะบริการประชาชนเหมือนกับป้อยหลวงทุกครั้งคราเนี่ยครับเนาะมีความสุขบุญก็ได้ไส้ก็เต็มมีโรงทานตัวนะครับอย่างที่กระผมได้กราบนำเรียนนะครับต่อทุกท่านนะครับที่ออกอากาศไปหลายครั้งหลายคราและก็ณมณฑลพิธีแห่งนี้ตัวนะครับในช่วงของเมื่อเช้าวันนี้นะครับก็ตั้งแต่เวลา 9 โมงเกิงโดยประมาณเป็นต้นไปเนาะก็จะเป็นพิธีเจริญพุทธมนต์นะครับเจริญพุทธมนต์พระสงฆ์9 รูปนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับมีอายุมั่นขวัญยืนมีวรรณะผิวพรรณผ่องใสมีความสุขกายสุขใจมีความสุขกายสุขใจนะครับมีพละกำลังกายกำลังใจเสียอันยังฮื้อเสียไปแต่อย่าไปฮื้อเสียกำลังใจนะครับเราก็ได้จากบุญกุศลเนี่ยครับเป็นที่จังที่เปิ่งเราตั้นตั้งหลายแล้วก็มีปฏิภาณไหวพริบสติพยาปัญญาอันเลิศแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันประจำเดือนประจำปีกันได้นะครับแล้วก็มีธนสารสมบัติเข้าของเงินคำไหลมาเทมาเข้าของเงินคำไหลมาเทมานะครับทุกคำเจ้ารับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนตัวกันกู้คู่กู้คนเนอร์นะครับในขณะนี้นะครับก็พระสงฆ์องค์เจ้านะครับเนาะที่โปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์ในช่วงของตอนเมื่อเช้าวันนี้นะครับก็ได้โปรดเมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ข้าเจ้านะครับกระผมนะครับในนามคณะกรรมการในนามของวัดสวนดอกในนามของพี่น้องสาธุชนนะครับก็ขอถวายการต้อนรับพระสงฆ์องค์เจ้านะครับพระสงฆ์พิธีในช่วงเจ้าวันนี้ด้วยความเคารพนะครับที่โปรดเมตตากับงานกับวัดสวนดอกกับงานปอยหลวงในครั้งนี้แถมครั้งหนึ่งนะครับส่วนพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่บริเวณวัดสวนดอกผ้าลามหลวงก็ดีรับฟังอยู่ตั้งบนถนนหนทางบนห้างบิ๊กซีโลตัสคาฟูนะครับหรือในเซเว่นในร้านค้าในห้างต่างๆนี่นะครับหรืออยู่ที่บ้านที่จองก็ให้รับทราบและก็อนุโมทนาบุญและก็มาร่วมทำบุญกับวัดสวนดอกเนอะเฮาตั้นทั้งหลายต้องทำบุญบ่อยๆทำบุญตึงวันแม้จะบ่ได้ใจนะครับเงินทองอย่างนักหลายนะครับเฮาบ่มีสตุ้งสตังเฮายกมือ10 นิ้วสาธุอนุโมทามินะครับสาธุอนุโมทามิสาธุอนุโมทามิกับวัดสวนดอกผ้าลามหลวงที่ยืนยัดยืนยงยาวนาน644 ปีเฮาตั้งหลายก็จะได้มีส่วนร่วมในการทำบุญกุศลร่วมกันนะครับบางท่านก็อาจจะคิดว่าข้าเจ้ากระผมเนาะอยู่ห่างไกลรับฟังอยู่เพ่ขอนแก่นรับฟังอยู่เพ่หาดใหญ่รับฟังอยู่เพ่ประเทศมาเลรับฟังอยู่เพ่เนอร์นะครับสิงคโปร์หรืออเมริกาหรืออังกฤษโอ้ปิกเตือหนึ่งนะครับกล้าเครื่องบินไปกลับก็เป็นแสนส่วนว่าต่างประเทศในยุโรปนะครับเนาะบ่ไหวละเนาะอาจารย์พี่นานเฮ้ยนะครับก็สาธุอนุโมทามิตัวกันก็ได้บุญกุศลแล้วเนอนะครับจะอยู่มุมไหนของโลกนะครับที่รับฟังอยู่ในขณะนี้ก็ขอให้ท่านได้มีส่วนร่วม
นะครับเหมือนกับแขกผู้ทรงเกียรติในขณะนี้ก็นอกจากมีพระเถรานุเถระของวัดสวนดอกท่านพระครูพิพิสุตาธรผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระลำหลวงวัดสวนดอกนะครับอาจารย์ประจำนะครับศูนย์บัณฑิตศึกษามจร.เชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าอาวาสทุกรูปทุกตนทุกองค์นะครับพระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรวัดสวนดอกนะครับก็มีญาติโยมนะครับก็มีรองศาสตราจารย์พิเศษถาวรเสาศรีจันทร์นะครับนายกสมาคมสาธรรมเชียงใหม่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับของมจร.วิทยาเขตเชียงใหม่นะครับและก็ศิษย์เก่าดีเด่นของมจร.ของเฮาตยนะครับได้ร่วมทำบุญกับวัดสวนดอกมาเมินนานเป็นเจ้าภาพตึงเป็นเจ้าภาพนะครับข้างบนเนี่ยคานข้างบนเนี่ยครับเนาะอันนี้ก็ร่วมกับแม่ครูสมจิตเสาศรีจันทร์พร้อมครอบครัวเป็นเจ้าภาพคานใหญ่ที่ด้านบนเนี่ยนะครับแล้วก็มหาอุบาสกมหาอุบาสิกาสมณศรัทธามูลศรัทธาเป็นเจ้าภาพนะครับเสาเนี่ยครับปิดทองเนาะปิดทองเสาต้นใหญ่นี่ก็ประมาณ100,000 กว่าบาทนะครับเสาสูงๆนี่นะต้นต่ำนี่ก็ประมาณ80,000-90,000ประมาณนี้นะครับแล้วก็คานต่างๆเนี่ยมีเจ้าภาพทั้งหมดเนี่ยนะครับตามฮีดโดยหอยครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญอมตะแห่งล้านนาไทยแล้วก็เมื่อตะวานี้นะครับก็โยมผู้ใหญ่นะครับที่ช่วยเหลือสนับสนุนอุปถัมภ์คุณโยมชาญสุธรรมวงศ์คุณโยมวินัยอรัญญาชัยเศรษฐ์นะครับครูสุริวัฒน์ครูชัดวรีบุญยศิริเกียรตินี่นะครับทั้งหลายทั้งมวลนี่ครับก็ถือว่าได้แม่สศิธรคชศีลนะครับคุณปรียาดาเกษมประยูนคุณชัชนะพันธุมโสพลนะครับพันธุมโสพลคุณประเสริฐแว่นจันทร์คุณวิไลวรรณอินทโนแม่ธรรมปันปินดารัตน์แม่จันทิพย์วิริยพันธ์เสบียงบุญมังสวิรัตน์คุณจรูนเมืองแก้วคุณมริวันสกุลมุทิตาชมรมอาวุโสสัมพันธ์คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คุณแม่เสียมกีโครงการค้าคุณศรีวิมลรุ่งโรจน์วัฒนศิริคุณอโนชารุ่งโรจน์วัฒนศิริแม่นวลดลสุกิจคุณแม่สีทองขันธรรมคุณแม่จริยาสันติธรรมคุณสมพงษ์ชัยรัตนพิวงศ์คุณเยี่ยมนะครับอาจารย์เยี่ยมกาวิระเวทท่านประธานสุรพลวิริยพันธ์ประธานชุมชนสวนดอกนะครับคุณอดุลพุนศรีเนี่ยครับคุณยุพาปัญญานะนะครับคุณสาธิตคุณพัฒสิตาสิงห์ไตรโรจน์นะครับสิงโตโรจน์นะครับคุณแม่สุพินชัยรัตนพิวงศ์คุณแม่จันฟองนันทะกับขออนุญาตกราบนมัสการพระสงฆ์เทรานุเถระที่เคารพทุกรูปครับเรียนสถาสาธุชนท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันที่2แห่งการจัดงานฉลองนะครับวัดสวนดอก614 ปีนครพิงค์เชียงใหม่720 ปีนะครับในช่วงเช้านี้พระสงฆ์จำนวน9 รูปจะได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นจนบ่ายจะเป็นพิธีแห่กัวตาลนะครับแห่การเฉลิมฉลองของวัดก็ดีเจ้าวาดก็ดีนะครับพร้อมทั้งมหาปรริญญานะครับที่สอบได้ในปีนี้นะครับมาพร้อมที่วิหารหลวงวัดสวนดอกแห่งนี้แล้วก็จะได้มีพิธีเฉลิมฉลองในช่วงเย็นเวลา 17 นาฬิกานะครับซึ่งได้รับเมตตาเป็นอย่างยิ่งในพระเดชพระคุณพระมหาโพธิวงศาจารย์ราชบัณฑิตวัดอรุณสารามนะครับเมตตามาแสดงพระธรรมเทศนาพระสงฆ์119 รูปจะได้เมตตาเจริญพุทธมนต์เฉลิมฉลองในเวลาดังกล่าวนะครับครับสำหรับในช่วงเช้านี้นะครับ
9:30 นาทีนะครับจะเป็นพิธีเจริญพุทธมนต์นะครับซึ่งในเวลาดังกล่าวจะได้รับเกียรติท่านผู้ทรงเกียรตินะครับได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาจากนั้นขอรับเกียรติอีกหนึ่งท่านนะครับในจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์นะครับน้อมถวายขันธ์ศีลตามลำดับนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจารย์จารเวทอุตธรรมนะครับจะได้นำไหว้พระสมาทานศีลรัตนาพระปริตนะครับพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เสร็จแล้วจะได้กล่าวสุมาโกตาเล็กน้อยนะครับแล้วกล่าวคำถวายพระทหารน้อมถวายจตุปัจจัยได้ทำรับพรนะครับน้อมถวายพระทหารเป็นเสร็จพิธีนะครับในช่วงเช้านี้นะครับครับช่วงนี้นะครับท่านอาจารย์พันเอกวีรสิทธิ์จันแดงนะครับได้นำเรียนนะครับต่อพี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังนะครับที่อยู่ต่างบ้านต่างจองทุกท่านนะครับซึ่งเมื่อเข้าสู่พิธีกรรมพิธีการนะครับเนาะก็จะได้กราบเรียนเชิญท่านอาจารย์พันเอกวีรสิทธิ์จันแดงศิษย์เก่ามจร.วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎ์กรุงเทพมหานครนะครับมณฑลจากมณฑลทหารบกที่33พร้อมด้วยพ่ออาจารย์ของเฮานะครับท่านอาจารย์เฉลิมเวชนะครับจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เหลือเฮาจักกันในนามศิลปินจ้างซอนะครับ40,000เมืองยองอันนี้ก็เป็นศิษย์เก่าวัดสวนดอกเขาโดยเป็นลูกศิษย์ลูกโยมของพระเถรานุเถระทั้งหลายทั้งมวลโดยนะครับพร้อมด้วยท่านอาจารย์สมทบพาจรทิศนะครับคณะเทคนิคการแพทย์นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร้อยเอกธีรพลศรีจันทร์นะครับอนุศาสนาจารย์ร.7 พลร.7 กองทัพภาคที่3ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมณัฐพลลึกสิงแก้วจากมจร.เชียงใหม่สนองงานพระเดชพระคุณนะครับวัดสวนดอกพร้อมด้วยคณะสงฆ์ทั้งปวงท่านสาธุชนพี่น้องทั้งหลายทั้งมวลพร้อมด้วยทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับแต่ว่าก็ตอนมาแรงกับอาจารย์สุรินทร์นะครับท่านอาจารย์สุรินทร์ชุมชนสวนดอกแล้วก็เป็นรองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเจียงดาวนะท่านเป็นศรัทธาญาติโยมวัดสวนดอกเนี่ยครับช่วยช่วยจ๋าเนาะแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์อินทนนท์จากคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับโดยหลายตี้หลายตางพึ่งพาอาศัยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้ทำบุญนะครับถวายบุรพาจารย์นะครับเนาะเมื่อถ้าพร้อมแล้วนะครับก็จะได้เข้าสู่พิธีกรรมพิธีการนะครับขอเวลาแหมสักนาที2 นาทีนะครับเนาะเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีการเชิญแขกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับที่อยู่ตั้งด้านล่างพระวิหารหลวงแห่งนี้ก็ดีนะครับแล้วก็อยู่ตั้งบ้านตั้งจองถ้ามีส่วนร่วมรับฟังถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะครับกระผมณัฐพลลึกสิงแก้วนะครับมจร.เชียงใหม่ในฐานะคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ในฐานะลูกศิษย์พระสงฆ์องค์เจ้าจุตนจุองค์นะครับในฐานะหลายๆบทบาทหน้าที่มาทำงานวัดสวนดอกก็20 กว่าปีละนะครับก็ถือว่าเหมือนกับเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของวัดสวนดอกไปโดยอัตโนมัตินะครับขอบพระคุณนะครับท่านพระครูปลัดณัฐพลดร.ตัวนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดพระลำหลวงวัดสวนดอกช่วยช่วยจ๋าสลับซับเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่าทั้งเจ้าทั้งบ่ายทั้งสายทั้งเย็นมะแรงเมื่อคืนนะครับเนาะมีกิจกรรมตลอดนะครับวัดสวนดอกมีกิจกรรมทุกๆวันทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วนะครับเชิญชวนนะครับแล้วก็สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่เริ่มออกอากาศแล้วจะทำบุญวิทยุในแห่งบ่กี่วันนี่แหละครับนะครับอย่างที่เราได้ประชาสัมพันธ์กันไปละนะครับในช่วงนี้ก็มีละครซอนะมีซอศิลปินซอคือป่อบุญศรีรัตนังแม่ลำจวนเมืองป้าวนะครับพร้อมด้วยทีมงานคับกล่อมเป็นสมเพาะสมเปิงนะครับถ้าในช่วงนี้นะครับ
แล้วก็ลงทานนะครับลดลงทานเด้อนะครับเมื่อนำภัตตาหารเข้ามาแล้วว่าส่วนดอกขอเจ้าหน้าที่นะครับฝ่ายรักษาความปลอดภัยแล้วก็จราจรแนะนำให้จอดรถตั้งด้านหลังพระธาตุนะครับเนี่ยอ้อมมาจอดเลยกุฏิเจ้าอาวาสกุฏิรับรองณเจียงใหม่ไปแหมเลี้ยวขวาไปติ๊กๆนะครับไปตรงด้านหลังพระบรมธาตุนะครับกับวันนี้ได้เวลาเป็นมงคลมงคลนะครับ เบื้องต้นคุณชาญสุธรรมวงศ์นะครับ พร้อมคณะจะได้เข้าน้อมถวายมุทิตาสักการะแด่พระเดชพระคุณพระราชราชมุนี เจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระอารามหลวงประเรียนธรรม9 ประโยคนะครับเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ในวโรกาสที่พระเดชพระคุณได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่และวาระโอกาสเฉลิมฉลองวัดสวนดอกพระอารามหลวงนะครับ644 ปีนะครับกับโอกาสนี้ครับเรียนเชิญคุณชาญสุธรรมวงศ์ครับพร้อมคณะครับได้เข้าน้อมมุทิตาสักการะแด่พระเดชพระคุณเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับกับเรียนเชิญนะครับกับเรียนเชิญคณะคุณชาญสุธรรมวงศ์นะครับกับในคณะทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญนะครับได้เข้าน้อมถวายมุทิตาสักการะในพระเดชพระคุณพระราชราชมุนีครับกับเรียนเชิญในคณะนะครับได้น้อมถวายมุทิตาสักการะในโอกาสนี้ครับกับพร้อมกันนั้นน้อมถวายจตุปัจจัยนะครับร่วมอนุโมทนาในการเฉลิมฉลองวัดสวนดอกพระอารามหลวงนะครับ644 ปีคณะบุญคนรู้ใจว่าคณะเนี่ยเอาครับครับมีคณะบุญคนรู้ใจนะครับคณะบุญคนรู้ใจได้น้อมถวายมุทิตาสักการะในโอกาสนี้ครับคณะบุญคนรู้ใจนะครับกับตั้งแต่พญามังรายมหาราชได้สร้างเมืองเชียงใหม่มาปีนี้ครบรอบ720 ปีนะครับจากนั้นพญากือนา กษัตริย์องค์ที่6แห่งราชวงศ์ล้านนานะครับได้สร้างวัดสวนดอกแห่งนี้ตั้งชื่อว่าวัดบุพารามนะครับซึ่งเป็นสวนดอกไม้ดอกพยอมซึ่งมีกลิ่นหอมตลบอบอวลนะครับทั่วบริเวณสวน
แล้วก็ตั้งแต่นั้นมานะครับจนถึงปัจจุบัน614ปีแล้วนะครับในการสร้างวัดดังกล่าวนะครับพระเดชพระคุณพระราชมุนีเมตตาเดินทางมาเป็นเจ้าวาดแล้วก็ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์และก็บูรณะปฏิสังขรณ์ตั้งแต่พระธาตุเจดีย์เป็นต้นมาจนถึงพระวิหารหลวงแห่งนี้จนเสร็จเรียบร้อยด้วยดีนะครับจึงได้จัดพิธีเฉลิมฉลองสมโภชปอยหลวงนะครับซึ่งบัดนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะได้บำเพ็ญกุศลพระสงฆ์จำนวน9รูปนะครับจะได้เมตตาเจริญพุทธมนต์นะครับกับในเบื้องต้นนะครับขอรับเกียรติจากคุณชาญสุธรรมวงศ์ครับได้คุณนายเกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาขอเรียนเชิญคุณชาญสุธรรมวงศ์ครับครับขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณชาญครับขออนุญาตเรียนเชิญครับแต่จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาครับศรัทธาสาธุชนทุกท่านพนมมืออธิษฐานจิตไปพร้อมกับท่านประธานครับกับจากนั้นเรียนเชิญคุณวินัยอรัญญาชัยเศรษฐ์ครับได้คุณนายเกียรติจุดเทียนน้ำพุทธมนต์กับเรียนเชิญได้จุดเทียนที่ขันสาครนะครับน้ำพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเมื่อจุดเทียนน้ำพุทธมนต์แล้วเรียนเชิญได้ประเคนขันขอศีลตามระดับเลยนะครับกับจากนี้อาจารย์เฉลิมเวชอุปธรรมนะครับจะได้นำไหว้พระสมาทานศีลตามระดับครับครับลำดับตอนนี้ไปท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายจะได้พร้อมใจกันตั้งกัลยาณจิตเปล่งวาจากล่าวคำนอบน้อมปูจาพระรัตนตรัยไหว้พระสมาทานเบญจศีลตามลำดับเพื่อจะได้ประมวลกุศลผลบุญทั้งหมดทั้งมวลที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายมีกุศลเจตนากระทำบำเพ็ญในวันนี้ก็เกิดเป็นอานิสงส์ให้กับตนตัวของท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายและครอบครัวของท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายคือมีอายุมั่นขวัญยืนอยู่เย็นเป็นสุขตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกล่าวคำสมาทานเบญจศีลพร้อมกันนะครับมะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
ตติยัมปิมะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิติสรณะคัมมนังนิธิตังอามะพันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุสาธุสาธุขับลำดับตอนนี้ไปพระสงฆ์ทั้ง9 รูปจะได้โปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์พระปริตรอันเป็นมงคลเพื่อน้อมนำสภาพสิริมงคลบังเกิดขึ้นกับท่านผู้มีเกียรติศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่พร้อมใจกันมาร่วมในวิหารหลวงวัดสวนดอกพระอารามหลวงแห่งนี้วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายาปริตังพลูธมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาศายาปริตังพลูธมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
สัพพโรคะวินาศายาปริตังพลูธมังคลังภรินตวานาเมตังสเมตตาภัทันตาอวิกิตาจิตตาปริตังภะนันตุสักเคกาเมจารุเปคิริสิกรตาเตจันตาริเควิมาเนทิเปรัตเถจคาเมนตรุณนาคหาเนอาราเมวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชาลาธาลาเวสเมยาคาคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาราวาจานังสาทาโวเมสุนันตุธรรมสวนาคาโลอายัมภะทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมภะทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมภะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิสัมพุทเทอัตถเวสัญจทาวาทสัญจสหัสเกปัญจสัตตสหัสนินามามิสิราสาหังเตสังธรรมันจสังปัญจอัตตะเดนะนามามิหังนามากาลานุภาเวนะหันตัวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิเวนะสันตุอาเสสะโตสัมโพเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสหัสเกทัสสะสัตตสหัสนินามามิสิลาสาอาหังเตสังธรรมัญจสังขัญจาตะเลนะนามามิหังนามากาลานุภาเวนะหันตัวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิเวนะสันตุอาเสสะโตสัมโพเทนะพุทธราสเตอัตถจัตตาริตัสสะหัสเกวิสติสัตตสหัสตินามามิสิลาสาอาหังเตสังธรรมัญจสังขัญจาทะเลนะนามามิหังนามากาลานุภาเวนะหันตัวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิเวนะสันตุอาเสสะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะกตเสวะเตนิธานะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธาสิรทิติโนนะโมโอมัตตยรัตตัสสะละตันนัตยัสสะสะทุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตโตตยัสสะปินะโมกาลปะปะเวนะเวคาจันตุปัตตวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลจันติจิตนาวิธิมิโหมิเตชะวาเสวนาจะภารานังปันติตานันจะเสวนาโพชาจะโพชานิยานังเอตัมมังคารามุตตะมาปฏิโลปะเทสาวาโสจะบุพเพจะกตาปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคารามุตตะมังพาหุสัจจัญจสิปัญจวินัยโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจายวาจาเอตัมมังคารามุตตะมังมาตาปิโต
ปัตตานังพุทธทัลลัสสะสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลามุตตะมันทานันจะธรรมจาริยัญจายตกานันจะสังฆโหอานาวัจเนเอมันเนเอตัมมังคลามุตตะมังอาลาติวิลาติปะปะมัจจปานาจะสัญญโมอะปะมาโตจะธรรมเมโสเอตัมมังคลามุตตะมังคลาโวจานิวะโตจะสันตุทิจักตัญโยตากาเลนะธรรมสวานังเอตัมมังคลามุตตะมังอันติจะโสวัจจะสัตตะสัมมานานันจะทัสสนังกาเลนะธรรมสกจาเอตัมมังคลามุตตะมัตตะโพจะธรรมจาริยัญจาอริยสัจจานาทัสสนานิพพานาสัจเจกิริยาจาเอตัมมังคลาพุทธมังพุทธัสสะโลกาธัมเมหิจิตังยาสานาคัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคลามุตตะมังเอตาดิสานิกัตวานัสสัพพทามาปาราจิตาสัพพตาโสติตันเตสังมังคลามุตตะมันติมหามังคลาสุตตังยังกินชีวิตังอิทาวาหุรังวาสเกตุวายังรัตนัมปานิตังนันโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมเปพุทเทรัตนัมปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุขยังวิราคังอมตังปานิตังยะทัสสะสักกยังมุนีสัมมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมาทิกินเจธัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุยัมพุทธะเสโทปาริวันนายิสุจิงสัมมาทิมานังการิกัญญามาโหสัมมาทินาเตนะสัมโมนาวิจติธัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุเยปุคาราอัสสะสัตตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิโยกาติหุนติเตทาคินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาปารานิอิธัมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุเยสุปายุตตามานาสานะเหนานิกามิโนโหตัมมะสาสนัมเหเตปฏิปัตตาอมตังวิไคหะรัตถามุทานิพุตติงพุชะมานาอิธัมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุกินังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวัสมิงเตคินาปิชาอวิดุตระหิจันตานิพันติทิลายะตายัมปะทิโปอิธัมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนตุเมตัญจะสัพพะโลกัสสมิงมานาสัมภวะเยอัปปะลิมานังอุทธังอัตโตจติลิยัญจาสัมปัทังอเวรังอสัพพทันติทันจาลังนิสินโนวาทยโนวายาวัตตสามิกัตตามิโทเอตังสัตติงอธิไถยะพระมะเมตตังวิหาลาอิธรรมอุทิสินจานุปกรรมศีลวาทัสสะเนนะสัมปันโนกามเมสุวินัยเกตังนาหิจตุขภัสสยปุณเรติติการณิยเมตตังสุตังอัปปมโนพุทโธอัปปมโนธัมโมอัปปมโนสังโฆปันมานาวันตานิสิริสัพพานิอหิวิชิกาสัตตปะทิอุณนานาภิสลาโพโมสิกากตาเมรกากตาเมปาลิตาปฏิกามันโตปุตตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานันติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสัทธรรมสารติสัทธเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวะโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคคาราเอสัมภะคะวะ
โตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกาลานิโยอนุตตรปุญญาเกตังโลกัสสาเท พาหุงตาสัมมาปิเนเม เมตตาสาวุธันตังปิเมฆาลังอุติตะโกราสสีนามารังคานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาภวันตุเตจยมังคลานิมาลาติเรกมะปิยุจิตาสัพพะติโกรัมปนาละวะกัมมัตตัตยะขังกันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาภวันตุเตจยมังคลานินาลาคิลิงคชาวรังอภิอัตตาปุตังหาวะกิจังกรรมสันนิวาสุทาลุนันตังเมตัมโพเสกวิธินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาภวันตุเตจยมังคลานิอุกิตากะกรรมติหัตถสุทาลุนันตังทวันติโยชนะปัตตังคุลิมัลละวันตังอิทิพิสังขตมโนชิตวามุนินโตตันเตชะสาภวันตุเตจยมังคลานิกัตตวนากัตถมุทารังอิวะคัพพินิยติจยทุทธวัจนะจยกายมัชเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตช ชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวัฏเกตุวานาปิโลปิตามานังอเตอันตาปุตตัมปัญญาปฏิปัชชาลิโต เชตวามุ มุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจักขังวิพุทธังไมติงพุเตนะเถระพุจักเกนะธรรมปายันโตอิโตปฏิสาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะ สาภวันตุเตจยมังคลานิทุกขาติติปุจจเกนะสุทัตตาถังพระมังวิจุติจุติมิติภากาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะ สาภวันตุเตจยมังคลานิเอตปิพุทธจยมังคลาอัตตคาทโยวัสโนตินาทินเนสารเตมาตันติตวานาเนกาวิเวทานิสุปัตตวานิโมขังสุขังอาเทคัมมายานาโรสปัญโย ยันทุนิมิตังอวมังค กา ลั ลั ญ ญ ช ช โย โย จา จา มา มา นา นา โพ โพ ส ส กุ กุ ณา ณา สั สั ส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  โต โต ปะ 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 กะ กะ โห โห โด โด สุ สุ ปิ ปิ นั นั ง ง อา อา กั กัน น ตั ตั ง ง พุ พุ ท ท ธา ธา นุ นุ ภา ภา เว เว นะ นะ วิ วิ นา นา สั สั ม ม เม เม น น โต โต ยั ยั น น ตุ ตุ นิ นิ มิ มิ ต ตั ตั ง ง อาวอาะ วะ มั มั ง ง ค ค ลั ลั ญ ญ ช ช โย โย จา จา มา มา นา นา โพ โพ ส ส กุ กุ ณา ณา สั สั ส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  โต โต ปะ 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 โด โด สุ สุ ปิ ปิ นั นั ง ง อา อา กั กัน น ตั ตั ง ง ธร ธ ร ร มา มา นุ นุ ภา ภา เว เว นะ นะ วิ วิ นา นา สั สั ม ม เม เม น น โต โต ยั ยั น น ตุ ตุ นิ นิ มิ มิ ต ต ตั ตั ง ง อา อาว ะ วะ มั มั ง ง ค ค ลั ลั ญ ญ ช ช โย โย จา จา มา มา นา นา โพ โพ ส ส กุ กุ ณา ณา สั สั ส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  โต โต ปะ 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 กะ กะ โห โห โด โด สุ สุ ปิ ปิ นั นั ง งสังฆานุภาเวนะวิ วิ นา นา สั สั ม ม เม เม น น โต โตมหาการุณิโก โก นา นา โถ โถ หิ หิ ตา ตา ยั ยั ส ส สะ สะ พ พะ ปา ปา นิ นิ นั นั ง ง ปุ ปุ เร เร ต ต วะ วะ ปา ปา ลา ลา มิ มิ สั สั พ พ พะ พะ ปั ปั ต ต โต โต สั สั ม ม โพ โพ ธิ ธิ โม โม ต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  มั มัง ง อิตินาสัจจวัจเจ เจ นะ นะ ห ห น น ตุ ตุ เต เต จ จ ย ย มั มั ง ง ค ค ลั ลั ง ง ช ช ยั ยั น น โต โต โพ โพ ธิ ธิ ยาย า มุ มุ เล เล สั สั ก ก ย ยะ ยะ นั นั ง ง นั นั น น ทิ ทิ วั วั ฒ ฒ โน โน เอวังตวังวิ วิ จ จ โย โย โห หิ หิ จ จ ย ย สุ สุ จ จ ย ย มั มั ง ง คะ คะ เล เล อ อ ปา ปา รา รา ชิ ชิ ต ต ปัตตังเกสีเสปัทวิโป โอ คะ คะ เล เล อ อ ภิ ภิ เส เส เก เก สั สั พ พ พะ พะ พุ พุ ท ท ธา ธา นั นั ง ง อั อา ค คา ค ป ปะ โต โต ป ปะ โม โม ท ท ติ ติ สุ สุ นั นั ง ง ก ก ตั ตั ง ง สุ สุ มั มั ง ง ก ก ลั ลั ง ง สุ สุ ปา ปา ปะ ปะ ตั ตั ง ง สุ สุ โห โห ติ ติ ตั ตั ง ง สุขโน สุ สุ โม โม โห โห โต โต จั จั ส ส สุ สุ ยิ ยิ ตั ตั ง ง พ พ ร ระ ห มา มา จา จา ริ ริ โต สุปัทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปัทกินังปัทกินังมโนกัมมังปานิติเตปัทกินาปัทกินานิกา กา ตั ตัว ว นา นา ลา ลาพันต ตา เต เต ปะ ปัท ทา กิ กิ เน เนเรโอตปะสัมปันนาสุ สุ กา กา ธ ธ ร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  มา มา สั สั ม ม มา มา หิ หิ ตา ตา สั สั น น โต โต สั สั พ พ พุ พุ ริ ริ สา สา โล โล เก เก เท เท วาว า ธ ธ ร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  มา มา เท เท วุ วุ จ จ เล เลสันติปะขา ปั ปั ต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  นา นา สั สั น น ติ ติ ปะ ปะ ทา ขา อ อ วั วั จ จ นา นา มา มา ตา ตา ปิ ปิ ตา ตา จ จ นิ นิ ขั ขั น น ตา ตา ชา ชา ตา ตา เว เว ทา ทา ป ป ฏิ ฏิ ก ก ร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  มา มา ชยาสนาก ก ตา ตา พุ พุ ท ท ธา ธา เจ จิ ต ต ว ว มา มา ลั ลั ง ง ส ส วาว า หั หั น นั นั ง ง จ จ ตุ ตุ สั สั จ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 า มา มา ตา ตา รั รั ง ง สังยิปิเวงสุนาราสภาต
สันหังการาทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตตะเกเตมุนิสลาติเตปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจนะสังโฆปฏิทิโตไมหังกุเรสภะคุณากาโลกะหเยเมอนุรุตโตสาลีพุทโตจัตถกินเนโกณทัญโยปิติภคัสสมิงโมกขัลลโนจวามะเกตัสกินเนสาวัตเนไมหังอาสุอนันตราหุลากัสสะโปจามหานะโมอุปสุงวามาโตทะเกเกสันติปิติภคัสสมิโสเลโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตโมเนภุขะโวกุมารกัสสะโปเทโลมะเหสีจิตวาทะโกโตไมหังวัฏันเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปารินันทสิวาเลเมปัญจมหาเทลานาลาเตติลากามัมมาสิตาสิติมหาเทลาชิตาวันตาชิโนลาสาชลันตาสิลาเตชินาอังคมังเกสุสันติตารัตนัง
ทักกินเนเมตตาสุตากังคัจฉะคัมปัจจโตอาสิวะเมอังคุลิมาลังกังคันธามราปาลิตัญจาอัตนาติยาสุตากังอากาเสชาทานังอาสิเสสะปะกาลสัญจิตาชินานังปารสังยุตเตธัมมะปะกาลังวัสโตเมสกาเจนะสัมมาสัมพุทธปัญชเลวตาปิตาทิสัจจตาปะหิรัชตุปัฏฐวาอาเสสะวินายังยันตุอนันตคุณเตชะสัจจิลาปัญชลามัจฉมิวิหารัตตมหิตาเลสัทธาปะเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสัพพะอิเจวะเมกะโตระโกสุระโกพุทธานุภาเวนะจิตุปัฏฐโวตัมมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยจัลลาเมธัมมานุภาวะปะลิโตติชยปัญชลาปันนารสคาธานิทิตาเทวนาสวิจโยธรรมโมโลเกอนุตตโลสัพพสัตตาหิตัทายะตันตัวขันนาหิเทวเตปาลิปัจเจราชตันเตอมนุเสหิภาวะเกพยะเขนะเขวิเศปุเตอากาลมาลาเนนะจัสสะปัสสะมามรณะมุตโตทัพปิตวะกาลมานิตังกัสเสวานุภาเวนะหุนตุเตโวสุกิสัตตาสุทัสสิลังสัมมาทายะธรรมสุจาริตังจเลทเสวานุภาเวนะหุนตุเทโวสุกิสัทธาลิขิตังจิตติตังปุชังหะละนังวัจจันังคารุงปะเรสังเทศนาสุตตตัสสายุปวัฏฐะเตเสเรทิติมาติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริเมตตาปุญญาติกาลสัสสะปัตตารายานิวรณะสัมมาตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะวะติสามหาปุริสลักขณานุภาเวนะสิตยานุภยัญชนะนุภาเวนะตุตตะละสัตตมังคารานุภาเวนะสัพพนารังสิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปารามัตถปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพัลลานุภาเวนะยายะธัมมานุภาเวนะจตุรสิทธิสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตะธัมมานุภาเวนะอัตถกิกามคานุภาเวนะอัตถสมาปฏิญานุภาเวนะจารปิญญานุภาเวนะจัตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภารยานานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณาโมเทตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปาริตานุภาเวนะรัตนาตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลกาสุขุปัฏฐวาทุกขโทมานะสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิตุสัพพะสังกัปปะตุยหังสัมมิสันตุทิกายุกะตุยหังหนตุสัตตวาสาชีเวนะสัมมังกิโกหนตุสัพพะตาอากาสัพพะพัตตวันนาภูมิคังคามหังอมุทธาอนาคากาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักขันโตทุกขปัตตาจันเนทุกขาพยาปัตตาจันเนพยาโสกปัตตาจันเนโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาอัมเหหิสัมปะทังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังท่าทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพะทาภาวันนาภิรัตตาหนตุกัจฉันตุเทวตากาถาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอาลาหันตานันจะพระขังพันธาเมสาปะโสสุโขพุทธานังอุปาโทสุขาสัทธัมมาเทศนาสุขาสังฆาสสามัคคีสามกานังตโปสุโขขันติโยเสโทชเนตัสสมิงเยโคตปาติชานิโนวิชาจารณะสัมปันโนโสเสโทเทวมนุเสภิวันมาภาติจันทิมาสันนาโทคติโยตปาติชายิตปาติพรหมโนอัฏฐสัพพังมโหรตังพุทโธตปาติเตชะตาโรขยาปลมาลาภาสันตุทิปลมังทานังวิสาสะปลมายาตินิพพานังปลมังสุขัง สาธุสาธุสาธุครับบัดนี้พระสงฆ์ทั้ง9 รูปได้โปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์จบไปเป็นที่เรียบร้อยเสียงเจริญพระพุทธมนต์ของพระสงฆ์ทั้ง9 รูปขอให้ได้เป็นสัทธบำบัดปัดเป่าสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะสังเนียดจังไร
เพื่อออกไปจากครอบครัวของท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายและตนตัวของท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายเพื่อได้มีความสมหวังสมปรารถนาที่ได้กึดไว้ขาดแคล้วจากโลกคันอันตรายห่างหายจากภัยพิบัติและอุปสรรคทุกข์เจริญสุขสวัสดิ์แผ่ไปทุกทิศสานุทิศปรารถนาอิทธวิบูลย์ผลใดก็ขอให้ความปรารถนาอิทธวิบูลย์ผลนั้นจงพลันสำเร็จทุกเมื่อทุกสถานทุกการเวลาลำดับตอนนี้ไปก่อนที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายจะได้นอบน้อมเครื่องไทยธรรมประเคนแด่พระสงฆ์ทั้ง9รูปที่ได้โปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์ในวันนี้เฮาทั้งหลายจะได้สุมาโคตานตามตันติประเพณีสาธุภูคาขอน้อมไว้พระนาวโลกุตละธรรมเจ้าเก่าประการ10กับตังพระปริยัติธรรมเจ้า84,000 ขันธ์อันพระเสริฐตั้งพระสังฆเลิศตนสินใสงามตนปฏิบัติตามหอยพระพุทธบาทศรัทธาอหังวันตามิสปะวัตถุตานังสปังโตสังฆมัทเมพันเตสาธุโอกาสะคาเดสัปะเยืองเครื่องครัวตานสหบริวารหลายหลากพร้อมทุกภาคนานาอันศรัทธาสามณะศรัทธาผู้ข้าพระเจ้าตั้งหลายหมายมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชราชมุนีท่านเจ้าวาดวัดสวนดอกพระอารามหลวงเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานตลอดจนถึงพระสงฆ์องค์เนนทุกรูปทุกตนภายในวัดสวนดอกพระอารามหลวงแห่งนี้ตลอดจนถึงศรัทธาสาธุชนตั้งหลายหมายมีคุณชาญสุธรรมวงศ์คุณวินัยอรัญญชัยเศรษฐ์ตลอดจนถึงคณะครอบครัวที่มาจากกรุงเทพมหานครและศรัทธาสาธุชนชุมชนวัดสวนดอกทุกหลังคาเรือนตลอดจนถึงศรัทธาสาธุชนตั้งหลายบ่ว่าจะเป็นนายช่างไฟฟ้าช่างต่างๆนานาจ้างฟ้อนจ้างลำจ้างโซจ้างศิลปินต่างๆที่มีกุศลและเจตนาได้น้อมนำมายังทุกปบุพาลาจาดวงดอกเขาตอกดอกไม้และลำเตียนโอตนะพิคาหารสหบริวารอันหามาใดโดยจอบประกอบโดยเจตนายามเมื่อใดดาแต่งหางเกิดล่ำสั่งของตาลบ่ได้แบ่งปันหยุดหย่อนหลอนได้กินก่อนและตาลลุนบ่ได้ปองปูนเป็นส่วนหลอนได้ด่วนยุบเอายามเมื่อมัวเมาตกแต่งได้คู่เหยียดแข้งเตียวกายของตาลตั้งหลายตกต่ำได้คำย่ำติเตียนได้เจียนจากรรมบ่จอบของตาลตกต่ำยอบกวนเก่าลังเตื้อมัวเมาแน่พอบ่ได้พอคัดสีลังเตื้อได้เดือดดาตีเด็กอ่อนเขาจังออดอ่อนกวนกินหูได้ยินออกจากปากเป็นกรรมหากรุนแรงได้จาแข็งขนาเป็นกรรมหยาปาโลมีโมโหคิวโคดผู้ข้าก็หูว่าเป็นโทษและเวรกรรมบ่ได้คบยำเดือดดาออกปากว่าโงนงานหลังเตื้อลูกหลานมาไกลก็ได้ขับไล่จำนี้กลัวเป็นวจีกรรมปากกลัวเป็นบาปเป็นกรรมเตื้อใดกะตำเฝ้าฟังนอนนั่งยืนคำกายเหือไข่น้ำลายตกใส่เส้นผมน้อยใหญ่ตกใส่ของตาลลังเตื้อลังจานถ้วยถาดบ่สะอาดหมดใส่ลงลืมไปปังปาดด้วยความพมาดลาสากูว่าเป็นพญาโตดใหญ่จึงได้ตกแต่งพร้อมน้อมนำมายังทุปบุพาลาจาดวงดอกเขาตอกดอกไม้และเตียนงามน้ำสุขันโททากะใสจื้นจ้อยผู้ขาน้อยขอสมมา
สัมปามบริวารหลายเยื่องอันเป็นเครื่องขวตานขอเครื่องวิเศษนาตันเจ้าโพดหือหายไกลเป็นอโหสิกรรมอย่าเป็นนิวรณธรรมไปนาแก่ศรัทธาผู้ข้าพเจ้าตั้งหลายจูผู้ในคนจูน้อยใหญ่ใจยิ่งนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีสาตุโอกัสสะสิริวิสุทธิมกุตตปวโรธโสดอุดมบรมมาพุทธาติรัตนาทาไลผ่านเพวพระเจ้าเกลสามประการในตีคากาละบัดนี้ก็เป็นวันผูจูปกาลนะลักขณะพิรูบาทศาสนาโกดมบรมติโลกาจารย์ยังฟังพี่บานสะเตืองเลืองเลือเพื่อจักหือใดกะตำยังตานะปาลมีศีละปาลมีไว้เป็นยอดขอดไว้กับตนกับตัวไปทุกภาวะจัดใจทลาบจุจอดลอดถึงโลกุตละโลกิญะมีมัคคะพลนิพพานเจ้าเป็นเขตเหตุว่าวันนี้เป็นวันดีเป็นปีเม็ดเดือน8แหมเก่าคำพรำว่าตรงกับวันเสาร์ที่14เดือนพฤษภาคม2559บัดนี้เมตตาบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชราชมุนีเจ้าคณะอำเภอเมืองเจียงใหม่สาธุเจ้าหลวงวัดสวนดอกพระอารามหลวงเป็นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยจิตใจอันมั่นคงมีศรัทธาสาธุชนจากกรุงเทพมหานครครอบครัวของคุณชาญสุธรรมวงศ์ครอบครัวของคุณวินัยอรัญญาชัยเศรษฐตลอดจนถึงคณะครอบครัวสาธุชนจากกรุงเทพมหานครสาธุชนชุมชนวัดสวนดอกพระอารามหลวงสาธุชนในจังหวัดเชียงใหม่กู้คนที่มีกุศลเจตนาได้น้อมนำมายังโรงทานและเครื่องแห่ในงานปล่อยหลวงครั้งนี้มีจังปีจังซอคณะป่อบุญศรีรัตนังคุณแม่รันจวนเมืองเป้าตลอดจนเถิงนักดนตรีช่างไฟฟ้าช่างต่างหลายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเฉลิมฉลองสมโภชพระวิหารหลวงพระมหาเจดีย์พระอุโบสถพระเจ้าเกาตือกูอัฐิเจ้านายฝ่ายเหนือตราตังพระราชาคณะตราตังเจ้าคณะอำเภอตราตังพระครูผู้ช่วยเจ้าอาวาสตลอดจนถึงมหาปรริญญาที่มีความสามารถสอบได้ปรริญญาธรรมต่างๆตั้งแต่ประโยค1-2จนถึงประโยคเก่าณวัดสวนดอกพระอารามหลวงแห่งนี้บัดนี้ผู้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้พร้อมใจกันน้อมนำมายังทุปปุพาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้และลำเตียนโอตนะพิฆาหารสหบริวารมวลฝูงนี้เพื่อมาทาปนาตั้งไว้กลางกองทรงนาอย่างพระติทไลผ่านแผ่วพระเจ้าแก้ว3ประการอันมีพระมารเต้านี้เพื่อจักหือเถิงยังพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าแต่ดีลีผู้ข้าพเจ้าทั้งหลายจักประกอบพิธีปล่อยหลวงครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี2559ในวาระ644ปีวัดสวนดอกพระอารามหลวงเพื่อจักเป็นศาสนสถานบำรุงศาสนาธรรมนุบำรุงศาสนาไปใจเป็นศูนย์รวมใจของศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเป็นสถานที่ห้ำเฮียนมหาปรริญญาธรรมหลายประโยคในอนาคตาจักก่อประโยคระดับตรีโทเอกทุกปรริญญาธรรมทุกปีจักสอบบาลีธรรมสนามหลวงได้ทุกปีเป็นที่เจริญการกุ้งลุงเรืองในบวรพระพุทธศาสนาศรัทธาสาธุชนผู้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีจิตใจลิ่งน้อมพร้อมใจกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญไปใจ
นั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีกุศลบุญญาภิสันตาลาสีนี้นามีมากจากภายแผงหือถึงแก่พญาอัฐปาปะเคาะเจ้าตั้ง8อันเตียวพัดแวดไปมาในตะวาทัสสะ12ราศีเป็นต้นว่าพระอาทิตย์มีรัศมีแก่กาพระจันทร์ลักนาสุขุมานพระอังคารวิเศษพระพุทธเปตเป่าสีพระพัสวัสดีเลิศล้ำพระสุกพัมผิวขาวพระโสลีเป่าไหลสัมพระละหูพร่ำใจงามเหตุจำชื่อมันเมียดโมโลกานวะขาตังเก่านคัตตะเลิกเจ้าเสา7ตัวแม่นตัวใดเป็นป่าปะเคาะเลี้ยวขอหือใดกาดแก้วลานีเป็นตนว่าเคาะตังเหนืออย่าได้มาปกเคาะตังวันตกอย่าได้มาหยอกเคาะตังวันออกอย่าได้มาถูกต้องฝูงป่าปะเคาะพร่ำพร้อมคือเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเคาะเมื่อรับเมื่อตื่นเคาะเมื่อยืนเตียวเร็วพอเคาะหล่อนนานและตามหลังเคาะเมื่อคืนบ่หันเคาะเมื่อวันบ่หูเคาะเมื่ออูเมื่อจาเคาะนาต่างจุงกลับมาเป็นโสมะตัวใดโสมะกันแล้วจงนำมายังโจกปีโจกเดือนโจกวันโจกยามบังเกิดขึ้นกับผู้ข้าพระเจ้าตั้งหลายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้เจ้ามูลศรัทธาผู้ข้าพระเจ้าตั้งหลายไปในหมายมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชราชมุนีเป็นเก้าเป็นประธานตลอดจนถึงคณะศรัทธาสาธุชนตั้งหลายได้เปิกปะละสียังอุปัฏวะกังวลโอนทลายขนานับรับก็หือได้เงินหมื่นตื่นหือได้เงินแสนเป็นมือเอาหือได้เงินบาทเงินเฟื่องอยู่ขอหือมีใจไปขอหือมีโจกมีลาภาแปะขะเสกสะทูกึดอันใดหือใดสมดังกรรมกรรมพาธนานั้นจุงจักมีเตียงแต่ดิลีติจะบุญนันมูลศรัทธาผู้ข้าพระเจ้าตั้งหลายยินดีได้สร้างมีพละใหญ่กว้างนักหนาจักอุทิศไปหาสัพพสตางคณานาน้อยใหญ่แม่นตัวอยู่ในน้ำและไตเนื้อดินสัตว์4 ตีน2 ตีนสัตว์มีปีกลายจาดสัตว์อยู่ในอากาศกลางหาวสัตว์ตัวยาวตัวสั้นนาปาเท่าโกอันมีตีนอันมากลายที่ศรัทธายิ่งใจหลายซ้ำได้ขาข้ามควรควีได้ผูกมัดดาบุตีหืออินทรีคอยฆ่าชีวิตขาดตัวตายเตจะบุญอันมูลศรัทธาผู้ข้าพระเจ้าตั้งหลายได้หยาดน้ำทอกถมถวายเฮือเขาเจ้าตั้งหลายมดหมู่ใหญ่น้อยกู้ตัวตนได้เสวยกุศลปนโตดบุญยังนี้โพดคุณนาไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาตนผาเสดไปบังเกิดในที่สุขเสถียรหือมาขี้คายกรรมเวรรูปเลี้ยนแล้วสมดังพระตนแก้วตันเตสนาวาสัพเปสัตตาอเวลาหนตุสุขีอัตนังปริหะลันตุนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีเดเตอกับลำดับตอนนี้ไปพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลายจะได้ตั้งกุศลเจตนากล่าวคำถวายเบื้องต้นจะได้ตั้งนะโม3จบได้พร้อมกันหลังจากนั้นว่าโดยกับผมนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายภัตตาหารและบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารและบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อน้อมอุทิศแด่ดวงวิญญาณของอดีตท่านเจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระอารามหลวงและขอน้อมอุทิศถวายแด่ผู้มีอุปการะคุณวัดสวนดอกพระอารามหลวงขอให้ได้รับกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายกระทำในวันนี้เพื่อเป็นประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญสาธุ ครับลำดับตอนนี้ไปท่านอาจารย์ท่านพันเอกพิสิทธิ์ท่านจะได้นำเรียนประชาสัมพันธ์ท่านผู้เกียรติได้นอบน้อมประเคนในส่วนต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับครับเบื้องต้นน้อมถวายเป็นพุทธบูชาที่โต๊ะหมู่บูชาครับขอรับเกียรติจากรองศาสตราจารย์พิเศษถาวรเสาศรีจันทร์นายกสมาคมสาธรรมเชียงใหม่กรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิวิทยาเขตเชียงใหม่ครับได้น้อมถวายเป็นเบื้องต้นครับครับจากนั้นน้อมถวายแด่พระมหาเถระนะครับขออนุญาตเรียนเชิญตามลำดับดังนี้ครับน้อมถวายแด่พระเดชพระคุณพระบิดกโกศลรองเจ้าคณะภาค7เลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณชาญสุธรรมวงศ์ครับได้น้อมถวายนะครับน้อมถวายแด่พระเดชพระคุณพระวิมลมุนีครับรองประธานคณะกรรมการพระธรรมจาริกครับรองประธานคณะพระธรรมจาริกครับขอเรียนเชิญคุณวินัยอรัญญาชัยเศรษฐ์ครับเรียนเชิญครับน้อมถวายแด่พระมหาชำนาญมหาชาโนปริยธรรม9ประโยคครับวัดปากน้ำภาษีเจริญครับเรียนเชิญคุณอาภาสุธรรมวงศ์ครับเรียนเชิญครับน้อมถวายแด่พระมหาพิชัยวิชยวังโสครับเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือรูปที่2ครับเรียนเชิญคุณจิราภาลิมิตเหล่าหพันธ์ครับเรียนเชิญครับครับน้อมถวายแด่พระมหาบุญชูกิติโชติโกครับเรียนธรรม9ประโยคครับผู้ช่วยเลขานุการแม่กองบาลีสนามหลวงครับเรียนเชิญคุณบุษกรสิริอมรเทพครับน้อมถวายแด่อาจารย์พระครูวิสุทธิพัฒรการนะครับวัดศรีโสดาพระรามหลวงครับเรียนเชิญคุณกุญชลีอรัญญาชัยเศรษฐ์ครับเรียนเชิญครับครับน้อมถวายแด่พระประหลัดอมฤตพุทธสโรครับน้อมเรียนเชิญคุณแน่งน้อยวงฉิมครับเรียนเชิญครับน้อมถวายแด่พระครูใบดิกาไพบูลย์ครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณการศิริวงศ์สุขอนันต์ครับและน้อมถวายแด่พระมหาอุ่นพระปุญโญนะครับเรียนเชิญคุณอรพินชัยพรธนรัตน์ครับเรียนเชิญได้น้อมถวายครับเป็นคณะบุญคนรู้ใจนะครับได้น้อมถวายแด่พระมหาเถระครับจากนั้นเรียนเชิญอีก9ท่านครับน้อมถวายแด่พระสงฆ์ที่เมตตาเจริญพุทธบุญนะครับทั้ง9รูปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญ9ท่านดังนี้นะครับได้น้อมถวายครับเรียนเชิญคุณบุษกรสิริอมรเทพครับคุณแน่งน้อยวงฉิมคุณอรพินชัยพรธนเศรษฐ์ครับอภิยุทธครับคุณอรพินชัยพรธนรัตน์ครับคุณนวพรเลิศรัศมีมาลาครับคุณจิราภาลิมิตเหล่าหพันธ์คุณสุรางรัตน์จันทรงสกุลครับคุณทัศนันท์โคศรีหวัฒน์ครับคุณการศิริวงศ์สุขอนันต์คุณธนาศักดิ์ภักอัมพรจิระโอฬารนนท์ครับเรียนเชิญครับคณะบุญคนรู้ใจครับได้น้อมถวายแด่พระสงฆ์ทั้ง9รูปนะครับที่เมตตาเจริญพุทธมนต์นะครับเรียนเชิญครับ
กับเมื่อน้อมถวายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเชิญกลับที่นั่งนะครับเพื่อความสะดวกครับกับเนื่องจากว่ามีเวลาอยู่พอสมควรนะครับก่อนที่จะน้อมถวายพระทหารนะครับขอรับเมตตาพระเดชพระคุณพระปิฎกโกศลรองเจ้าคณะภาค7เลขานุการเจ้าคณะใหญ่คนเหนือครับเปลี่ยนธรรม9ประโยคเมตตาได้กล่าวสมโภชนิกถาอนุโมทนาในบุญกุศลที่คณะบุญคนรู้ใจและกษัตริย์วัดสวนดอกได้ร่วมกันบำเพ็ญในวันนี้สักเล็กน้อยนะครับขอกราบเมตตาครับขอถวายความเคารพท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนี เจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ เจ้าวาดวัดสวนดอก พระสงฆ์เถรานุเถระ ซึ่งมีท่านเจ้าคุณวิมลมุนีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดศรีโสดา ท่านเจ้าคุณวิมลญาณมุนีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าตอนเป็นต้นขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายซึ่งมีคุณอรัญญาชัยเศรษฐ์พร้อมทั้งคณะและญาติโยมสาธุชนที่มาร่วมในการบำเพ็ญกุศลในวันนี้ทางท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีเจ้าอาวาสวัดสวนดอกได้ปรารภงานหลายอย่างงานที่หนึ่งก็คือปรารภวัดสวนดอกนั้นมีอายุ644ปีแล้วก็ปรารภเมืองเชียงใหม่มีอายุ720ปีนอกจากนั้นก็ยังมีการฉลองสมโภชพระวิหารหลวงพระมหาเจดีย์พระอุโบสถพระเจ้าเก้าตื้อแล้วก็กูอัฐิเจ้านายฝ่ายเหนือในขณะเดียวกันก็ถือโอกาสฉลองตราตั้งพระราชาคณะชั้นราชฉลองตราตั้งเจ้าคณะอำเภอฉลองตราตั้งพระครูผู้ช่วยเจ้าวาดแล้วก็ฉลองมหาปรริญญาไปในตัวมันหลายงานแต่ซองเดียวนี่ถูกไหมเนี่ยปรารภงานหลายงานนะโยมนะแต่ถวายซองเดียวนะเรียกว่า all in one นะวันนี้ท่านทั้งหลายได้มาร่วมในการบำเพ็ญกุศลร่วมกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีถือว่าเป็นการฉลองพระอารามซึ่งนับแต่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีมาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดสวนดอกท่านก็ได้สนองงานต่อจากอดีตเจ้าอาวาสองค์ก่อน
คือหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชท่านเจ้าคุณอมรเวทีอดีตเจ้าอาวาสท่านเจ้าคุณพระราชราชมุนีได้พัฒนาบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุในวัดสวนดอกพระอารามหลวงเป็นลำดับมาสิ่งนั้นบ้างสิ่งนี้บ้างจนปัจจุบันนั้นเรียกว่าศาสนวัตถุถาวรวัตถุต่างๆนั้นมีความงดงามมีความสวยงามทุกสิ่งทุกประการญาติโยมเห็นก็ชื่นอกชื่นใจญาติโยมเห็นก็ดีอกดีใจว่าเราทุกคนนั้นได้มีส่วนร่วมในการบริจาคทรัพย์หรือว่าในการเป็นเจ้าภาพในส่วนนั้นส่วนนี้อย่างเช่นในพระวิหารหลวงแห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่ญาติโยมเห็นแล้วปลื้มอกปลื้มใจการปรับปรุงการซ่อมแซมหรือแม้แต่พระธาตุพระมหาเจดีย์เหลืองอลามเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาประสาทะของญาติโยมสาธุชนที่ผ่านไปผ่านมาได้มีโอกาสเคารพกราบไหว้เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายถือว่าเป็นการยึดแบบในการให้ทานของสัพปุริสชนคนดีการให้ทานที่มีพารานิสงส์มากต้องให้ทานแบบสัพปุริสชนแบบสัพบุรุษแบบคนดีให้ทานแบบสัพบุรุษแบบคนดีให้ยังไงประการหนึ่งก็คือให้ด้วยศรัทธาประการสองก็คือให้โดยความเคารพประการที่สามให้ตามการอันสมควรประการที่สี่ให้ด้วยจิตอนุเคราะห์ประการที่ห้าให้ไม่กระทบตนและกระทบผู้อื่นการให้ทานห้าลักษณะนี้เป็นแบบอย่างของคนที่ได้นามว่าเป็นสัพบุรุษหรือว่าคนดีเพราะคนดีให้ทานนั้นประการหนึ่งนั้นต้องให้ด้วยศรัทธาความเชื่อในหลักพระพุทธศาสนานั้นก็คือความเชื่อที่มีเหตุมีผลความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญาเป็นความเชื่อในเรื่องของบุญกุศลเชื่อในเรื่องของผลของบุญกุศลเชื่อว่าเราทุกคนนั้นเป็นเจ้าของบุญกุศลเชื่อในบาปเชื่อในผลของบาปเชื่อว่าเราทุกคนนั้นเป็นเจ้าของบาปที่เรากระทำลงไปนั่นคือเชื่อในกฎแห่งกรรมเชื่อในกรรมเชื่อในกฎแห่งกรรมนั่นเองเพราะฉะนั้นเราให้ทานเราถวายทานแก่พระสงฆ์หรือเราให้ทานแก่ใครนั้นเราทำด้วยศรัทธาด้วยความเชื่อมั่นในการให้ว่าการให้นั้นเป็นสิ่งที่ดีให้เพื่อทำบุญบ้างให้เพื่อบูชาคุณบ้างให้เพื่อสงเคราะห์อนุเคราะห์บ้างการให้ทุกสิ่งทุกประการนั้นล้วนเป็นความดีล้วนเป็นสิ่งที่มีผลทั้งสิ้นอย่างเช่นการถวายทานด้วยศรัทธาของเราก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราถวายไปสิ่งที่เราบริจาคไปนั้นจะเป็นประโยชน์แก่พระศาสนาเป็นประโยชน์แก่พระสงฆ์สามเณรโดยเฉพาะให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบได้รู้ก็คือว่าวัดสวนดอกนั้นเป็น
ศูนย์กลางทางการศึกษาโดยเฉพาะปัจจุบันนั้นก็คือเป็นศูนย์การศึกษาภาษาบาลีของคณะสงฆ์ภาค 7ซึ่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีนั้นท่านมีความเสียสละมีนอกจากสอนด้วยตัวเองแล้วก็ยังจัดสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สำหรับให้การศึกษากับพระสงฆ์สามเณรในภาค 7เพราะฉะนั้นก็ญาติโยมมีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะถวายเป็นความอุปถัมภ์ค้ำชูไม่ใช่นอกเหนือไม่ใช่เฉพาะในการส่งเสริมวัดวาอารามเท่านั้นยังเป็นการส่งเสริมการศึกษาพระปริยธรรมของคณะสงฆ์ภาค 7ซึ่งการศึกษาพระปริยธรรมโดยเฉพาะภาษาบาลีนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญสำหรับการพระศาสนาเป็นอย่างยิ่งหากพระสงฆ์สามเณรไม่มีความรู้ในเรื่องของภาษาบาลีเชื่อเหลือเกินว่าความมั่นคงของพระศาสนานั้นจะคลอนแคลนแล้วก็อาจจะเสื่อมสลายไปก็เป็นได้เพราะฉะนั้นท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีนั้นท่านเป็นประเรียนธรรม9ประโยคแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมให้ที่จะสนองงานคณะสงฆ์ภาค 7ให้การศึกษาภาษาบาลีเป็นการศึกษาที่สามารถจะพัฒนาพระสงฆ์สามเณรเนี่ยให้มีความรู้เพิ่มปริมาณของคนเรียนมากๆแล้วปัจจุบันนี้เป็นศูนย์การศึกษาถึงประโยค 9ถึงประเรียนธรรม9ประโยคเพราะฉะนั้นพระเณรที่เรียนประเรียนเอกประเรียน7ประเรียน8ประเรียน9อะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องเข้ากรุงเทพก็สามารถมาเรียนที่ตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นญาติโยมมาช่วยกันบูรณะช่วยกันปฏิสังขรณ์ช่วยกันบริจาคถือว่ามีส่วนร่วมในการในงานพระศาสนาหลายๆอย่างนี่เราถวายด้วยศรัทธาความเชื่อมั่นในบุญกุศลในทานประการที่2ให้โดยเคารพการให้ทานนั้นเราต้องให้ด้วยความเคารพให้ด้วยศรัทธาแล้วก็ให้ด้วยความเคารพให้ด้วยความเคารพก็คือตั้งใจให้ทานจะมีพรณิสงส์มากนั้นอยู่ที่ความตั้งใจของเรานั่นคือเจตนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกว่าทานจะมีพรณิสงส์มากเนี่ยต้องเจตนาบริสุทธิ์บริสุทธิ์ตอนไหนต้องบริสุทธิ์ทั้ง3การ3การก็คือก่อนจะให้ก็มีใจดีอุเพวะทานาสุมโนกำลังให้ก็ทำจิตให้ผ่องใสถ้าทางจิตตังภาษาติเยให้แล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจทัตตวาอัตมโนโหติเพราะฉะนั้นญาติโยมต้องรักษาใจของเราให้มั่นคงถวายทานแล้วบางคนเนี่ยก่อนจะให้ก็ตั้งใจดีหรอกถวายแล้วก็ปลื้มกำลังให้ก็ใจผ่องใสถวายแล้วบางครั้งไม่ปลื้มอกปลื้มใจซะแล้วเกิดความเสียดายทานซะแล้วแม่ไม่น่าถวายองค์นั้นองค์นี้ไม่น่าถวายเลยเห็นองค์นั้นองค์นี้เอาสิ่งที่เราบริจาคสิ่งที่เราถวายไปผิดวัตถุประสงค์มั่งไปอะไรมั่งอันนี้ถือว่าทานหลังเจตนาหลังบริจาคนั้นไม่บริสุทธิ์มีเรื่องเป็นตัวอย่างให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังมีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากปรากฏว่ามีทรัพย์สมบัติมากแต่ไม่สามารถจะใช้ทรัพย์สมบัติได้อยู่แบบคนมีก็เหมือนไม่มี
ไม่ใช่ลักษณะของคนประหยัดแต่เป็นลักษณะของคนขี้เหนียวไอ้ความขี้เหนียวเนี่ยทำให้ไม่สามารถใช้ทรัพย์สมบัติได้จริงๆก็คือกรรมนั่นเองเป็นเหตุให้ไม่สามารถใช้ทรัพย์สมบัติได้เมื่อตายไปทรัพย์สมบัติที่ควรจะได้ใช้ก็ไม่ได้ใช้ก็เข้าสู่พระคลังหลวงพระเจ้าประเสนที่โกศลไปกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตรัสถามถึงบุพกรรมว่าเศรษฐีคนเนี้ยมีทรัพย์สมบัติทำไมใช้ไม่ได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเล่าบุพกรรมของเศรษฐีคนนี้ให้ฟังว่าในอดีตชาติเศรษฐีคนนี้เนี่ยเป็นคนไม่มีศรัทธาเป็นคนตระหนี่ไม่ชอบให้ทานมีอยู่ครั้งหนึ่งเกิดศรัทธาขึ้นมาที่เกิดศรัทธาเพราะว่าเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเดินบิณฑบาตกำลังจะไปเฝ้าตัวเองกำลังจะไปเฝ้าพระราชาเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเดินบิณฑบาตเกิดศรัทธาก็เลยสั่งลูกสั่งเมียเอาอาหารใส่บาตรให้พระปัจเจกพุทธเจ้าทีเกิดศรัทธาขึ้นมาตัวเองก็ไปเข้าเฝ้าพระราชาลูกเมียของเศรษฐีนั้นไม่มีโอกาสที่จะได้ถวายทานพอสามีพอพ่อพูดอย่างนี้ก็ถือโอกาสจัดอาหารที่ดีๆใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้าเศรษฐีหลังจากเฝ้าพระราชาเสร็จกลับออกมาเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เลยเรียนถามว่าท่านได้อาหารหรือยังพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ตอบว่าได้แล้วพอได้แล้วเศรษฐีก็จะโงกดูในบาตรโอ้โหอาหารเต็มบาตรของดีๆทั้งนั้นเลยเศรษฐีแทนจะปลื้มอกปลื้มใจกลับคิดว่าแหมอาหารเหล่านี้พระปัจเจกพุทธเจ้าไปฉันก็คงไม่ได้ประโยชน์อะไรถ้าอยู่กับเราเนี่ยเป็นอาหารของคนในบ้านคนในครอบครัวยังจะมีประโยชน์มากกว่าเจตนาก่อนให้บริสุทธิ์กำลังให้บริสุทธิ์แต่หลังให้แล้วไม่บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเมื่อเศรษฐีเสียชีวิตลงเมื่อไปเกิดด้วยอำนาจผลของการถวายทานทำให้เป็นคนมีทรัพย์สมบัติมากแต่ด้วยอำนาจของผลของเจตนาหลังการให้ทานไม่บริสุทธิ์ทำให้เศรษฐีไม่สามารถที่จะใช้ทรัพย์สมบัติได้มีเงินก็เหมือนไม่มีเงินเพราะฉะนั้นคนขี้เหนียวทั้งหลายญาติโยมไม่มีนะตรงนี้ไม่มีคนขี้เหนียวนั่นแสดงว่าบุพกรรมเนี่ยบุพกรรมเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนหลายคนใช้ทรัพย์สมบัติไม่ได้หรือมีเงินมีทองแล้วแทนที่เงินทองจะเป็นปัจจัยให้เกิดความสะดวกสบายกลายเป็นเงินทองเป็นตัวปัญหาที่สร้างปัญหาชีวิตให้แก่ตัวเองนั่นแสดงว่าการให้ทานเจตนาหลังการให้ทานไม่บริสุทธิ์นี่เพราะฉะนั้นต้องให้โดยเคารพประการที่สามให้ตามการอันสมควรตามการอันสมควรก็คือมีเทศกาลมีเวลาจังหวะไหนที่เราจะให้ได้ให้ทันทีอย่างเช่นท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีจัดพิธีสมโภชมีงานต่างๆขึ้นนี่ถือว่าการอันสมควรแล้วญาติโยมมาร่วมไม่ต้องรอเดี๋ยวท่านสมโภชอย่างนู้นอย่างโอกาสหน้าค่อยมารอไม่ได้วันเวลาของคนเราเนี่ยมันรอไม่ได้เพราะวันสำคัญที่สุดในชีวิตของเราคือวันนี้วันพรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีก็ได้ญาติโยมนึกเสมอวันนี้คือวันสุดท้ายของเราท่านบอกว่าวันไหนๆไม่สำคัญเท่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหนวันและคืนก่อนนี้ดีอย่างไรก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้เพราะฉะนั้นการอันสมควรก็คือเวลาที่เหมาะเวลาที่สะดวกเหมาะเมื่อไรสะดวกเมื่อไรให้ทานทำบุญทำกุศลทันทีประการที่สี่ให้ด้วยจิตอนุเคราะห์บางครั้งเราให้ทานให้ที่จะได้บุญได้กุศลเนี่ยต้องการช่วยเหลือคน
อย่างเช่นคนประสบทุกข์ความเดือดร้อนอะไรต่างๆเนี่ยเราให้ทานด้วยจิตที่อนุเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลให้เขาได้รับความสุขให้เขาพ้นจากความทุกข์นั่นคือให้ทานด้วยจิตอนุเคราะห์เป็นบุญเป็นกุศลแต่ถ้าให้ทานเพื่อหวังสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อหวังคะแนนเสียงเพื่อหวังให้เขาได้รับยกย่องชมเชยผลของทานมันก็มีอยู่แต่ความสมบูรณ์นั้นไม่เต็มที่นี่ลักษณะของการให้ทานของสัพบุรุษประการที่สี่ประการที่ห้าให้ทานไม่กระทบตนและผู้อื่นนั่นหมายความว่าเราไม่เดือดร้อนในขณะเดียวกันก็ไม่คนอื่นก็ไม่เดือดร้อนให้ทานตามกำลังที่เรามีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อยหรือว่าให้ตามสมควรที่ควรจะเป็นนะไม่ถึงขนาดทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ถึงขนาดทำให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะฉะนั้นการให้ทานลักษณะนี้จะได้บุญจะได้อานิสงส์มากญาติโยมทุกคนมาร่วมกับท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีในการบำเพ็ญกุศลต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลที่สำคัญโดยเฉพาะถือว่าการฉลองอารามนั้นถือว่าเป็นการถวายที่อยู่ที่อาศัยการให้ที่อยู่ที่อาศัยนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกว่าเป็นการให้ทั้งหมดให้อาหารชื่อว่าให้กำลังให้ผ้าผ่อนท่อนสบายชื่อว่าให้วรรณะให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุขให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้ดวงตาแต่ให้ที่พักพาอาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นญาติโยมถือว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างถวายทุกสิ่งทุกอย่างก็ควรแก่การปราบปลื้มอนุโมทนาก็ขออนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทุกท่านในที่สุดนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบารมีธรรมของสิ่งที่เราเคารพนับถือทุกอย่างในบรรดาในจังหวัดเชียงใหม่ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภระปฏิภาณธรรมสารธนสารสมบัติมีความประสงค์ในสิ่งใดซึ่งเป็นไปในทางที่ชอบขอจงสำเร็จสมดังความประสงค์ในสิ่งนั้นจงทุกประการเทอญสาธุครับโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.อุทิศปริวัฒนะนะครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสวนดอกนะครับได้น้อมประเคนจตุปัจจัยและธรรมแด่พระเดชพระคุณพระราชปริยัติยาภรณ์เจ้าคณะเขตทวีวัฒนาเจ้าวาดวัดมอนคลีกรุงเทพมหานครครับซึ่งเมตตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับได้น้อมประเคนแด่พระเดชพระคุณในโอกาสนี้ครับจากนี้เรียนเชิญศรัทธาสาธุชนท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับตั้งใจหยาดน้ำอุทิศส่วนกุศลแด่อดีตเจ้าวาดแด่อดีตผู้มีอุปการะคุณต่อวัดสวนดอกและก็ตั้งใจรับพรจากพระสงฆ์ครับยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขา
ยุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิธิคายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอายุวัฏฐโกธนวัฏฐโกสิริวัฏฐโกยัสสวัฏฐโกภลวัฏฐโกวันนวัฏฐโกสุขวัฏฐโกโหตุสัพพทาตุกโรคพยาเวลานุกัสสตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจะสาจยสิทธิธนังลาภังทิปะขยังสุขังภรังสิริอายุจวันโนจะโพคังโหติจยสวาสัตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพขลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทธาโสทิภวันตุเต สาธุสาธุสาธุทำบุญและอธิษฐานทำทานและอุทิศลำดับต่อจากนี้ไปท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายจะได้พร้อมใจกันกล่าวกำแผ่เมตตาเป็นกำเมืองล้านนาฉบับปรับปรุงนะครับอิตังตานากัมมังนิปปานาปัญจโยหนตุโนนิจังอิตังศีลากัมมังนิปปานาปัญจโยโหตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิปปานาปัญจโยโหตุโนนิจังยังกินจิกุสลังกัมมังสาเพหิอัมเหหิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุปนโตเยเตวาอัสสมิงทาเนทิคายุงกาสันทาหุนตุสัพพสัตตาสุขีอัตานังปริหารันตุมาตาปิตาสุขีตาปะมุจจันตุสัพเพญาตากาสุขิตาหุนตุทุกขาปะมุจจันตุสัพเพอาญาตากาสุขิตาหุนตุทุกขาจันตุสัพเพปิสาสัพเพญัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปะมุจจันตุสัพเพนัคขตาทุกขาปะมุจจันตุสัพเพเตวาสุขิตาหุนตุทุกขาปะมุจจันตุสัพเพอาจาริโยปัชฌายาสุขิตาหุนตุปะมุจจันตุสัพพสัมปติโยสมิชันตุโว
พุทโธมังกาลสัมพุทโธสัมพุทโธทิปตุตโมพุทธามังกาลมาคัมมาสัพพทุกขาปามุจจเลธัมโมสัมพุทโธคัมภีโรทุตถโสอนุงธัมมะมังกาลมาคัมมาสัพพะญาปามุจจเลสังโฆสัมพุทโธอาคีเนยโยอนุตตโลสังฆมังคลามาคัมมาสัพพะโลกาปามุจจเลวันตามิพุทธังสัพพะเมวะโตสังฆามาธัมเมพันเตวันตามิธัมมังสัพพะเมวะโตสังฆามาธัมเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพะเมวะโตสังฆามาธัมเมพันเตวันตามิคารุจาริเยสัพพะเมวะโตสังฆามาธัมเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพะเมวะโตสังฆามาธัมเมพันเตวันตามิเมภัทธาสีมังสัพพะเมวะโตสังฆามาธัมเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพะทาเนสุปฏิทิตาสารีลาธาตุมหาโพธิงพุทธาลูปังสักการังสัทธานากาโลเกเทวาโลเกจัมพูทิเปลังกาทิเปสลีลาธาตุโยเกสาธาตุโยอะระหันตาธาตุโยคันธากุติงจตุราสีทิสหัสเสธัมมคันเทสัพเพสังปาราเจติยังอังวันตามิสัพพะโสวันตามิพันเตสัพพังอาปัลลาทังกัมมาธัมเมพันเตมญากาตังมินาอนุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิทีคายุโกอายุวันโนสุขังภารังสาธุสาธุสาธุครับพิธีบำเพ็ญบุญในช่วงเช้านี้บัดนี้ได้เสร็จสิ้นลงแล้วตามตันติประเพณีในส่วนของการประชาสัมพันธ์อื่นๆณบัดนี้ขอกราบเรียนเชิญอาจารย์พันเอกพิสิทธิ์จันแดงครับขอกราบเรียนเชิญครับกับจากนี้ขอกราบอาราธนาพระสงฆ์ทุกรูปครับฉันพระทหารเพลที่กุฏิรับรองณเชียงใหม่นะครับขอกราบนิมนต์ทุกรูปนะครับกับสลับศรัทธาสาธุชนท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านครับเรียนเชิญที่โรงทานนะครับซึ่งวันนี้เจ้าภาพโรงทานจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับที่ได้น้อมนำโรงทานมาบริการนะครับน้อมถวายแด่พระมหาเถระก็ดีและก็บริการศรัทธาสาธุชนท่านผู้ทรงเกียรตินะครับขออนุโมทนาในบุญกุศลของคณะบุญคนรู้ใจนะครับวันนี้ได้รับเป็นเจ้าภาพในการมาเป็นกุศลในพิธีสมโภชวัดสวนดอกพระอารามหลวงแห่งนี้นะครับสำหรับกำหนดการนะครับในช่วงบ่ายวันนี้ครับเวลา 14 นาฬิกาจะมีพิธีแห่ขบวนนะครับสมโภชของพระอารามหลวงนะครับจากหอศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเริ่มเวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับทั้งหมดรวมแล้ว 14 ขบวนด้วยกันนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนท่านผู้ทรงเกียรติครับร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันนะครับเริ่มจากแต่หอศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นต้นมานะครับในช่วงเย็นในวันนี้ครับเวลา 17 นาฬิกาครับได้รับเมตตาเป็นอย่างยิ่งในพระเดชพระคุณพระมหาโพธิวงศาจารย์ราชบัณฑิตนะครับวัดราชโอรสารามเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาพร้อมกันนั้นได้รับเมตตาในพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีครับเจ้าคณะภาค 7วัดปทุมคงคาจะเมตตามาร่วมในพิธีดังกล่าวด้วยนะครับพร้อมทั้งพระสงฆ์119 รูปนะครับจะเมตตาเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ตันในพิธีดังกล่าวนะครับขออนุญาตเรียนเชิญศรัทธาสาธุชนท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับได้ร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกันนะครับโดยในเวลา 14 นาฬิกาเป็นพิธีขบวนแห่นะครับเครื่องสมโภชต่างๆนะครับขบวนแห่สมโภชของวัดสวนดอกก็ดีตาตั้งเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็ดีนะครับพระมหาปริญญาตั้งแต่ประโยค 1-2 ถึงปริญญาธรรม 9 ประโยคนะครับซึ่งจะได้จัดกระบวนแห่ตั้งแต่หอศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นต้นมาจ
จนถึงวัดสวนดอกนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญได้ร่วมพิธีในเวลาดังกล่าวครับ จากนี้อาจารย์ณัฐพล ลึกสึกแก้วครับจะได้ประชาสัมพันธ์เพื่อทุกท่านได้รับทราบทางสถานวิทยุต่อไปครับครับขอบคุณนะครับท่านอาจารย์พันเอกวิรศิษฐ์จันแดงนะครับมณฑลทหารบกที่33นะครับขอบพระคุณท่านอาจารย์เฉลิมเวชอุปธรรมนะครับจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อาจารย์ดร.สมทบพาจรทิศนะครับร้อยเอกธีรพลศรีจันทร์นะครับจากพลร.7นะครับกองทัพภาคที่3ร่วมด้วยช่วยกันนะครับสำหรับภัตตาหารนะครับภัตตาหารเพลพระเถรานุเถระนะครับที่กุฏิณเชียงใหม่กุฏิกรโกวิทนะครับกุฏิรับรองเจ้าอาวาส80 ปีนะครับแล้วก็ญาติโยมผู้ใหญ่นะครับก็ข้างกุฏิด้านข้างนะครับกุฏิรับรองเจ้าอาวาสนะครับณเชียงใหม่แล้วก็พี่น้องสาธุชนทั้งหลายลงทานเนอร์นะครับที่ผมประกาศไปเมื่อแต่เจ้านะครับลงทานไอ้10 เซากับลงทานเนี่ยครับเจิญตามอัธยาศัยเนอร์เจ้าพี่นายน้องทั้งหลายขอบคุณสถานีวิทยุนะครับถ่ายทอดในช่วงนี้นะครับคงปิดเบรกนะเพียงเท่านี้เนาะสถานีวิทยุนะครับวัดฝ่ายหินมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับขอบคุณหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีรองเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพประธานอุปถัมภ์พระครูศิริปริยัตยานุศาสตร์นะครับรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดฝ่ายหินอาจารย์ประจำมจร.เชียงใหม่ผู้อำนวยการประธานกรรมการบริหารนะครับพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโยผู้อำนวยการสถานีเป็นแม่ข่ายในการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับกับผมณัฐพล ลึกสิงแก้วนะครับในนามของคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ศิษยานุศิษย์วัดสวนดอกพระอารามหลวงงานปอยหลวงนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะครับบ่าย2 โมงเนอร์นะครับขบวนแห่จากหอศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่14 ขบวนใหญ่ๆเจิญมาห่วมกันนะครับแล้วก็ในตอนมะแรงเนี่ยอาจารย์พันเอกวิรศิษฐ์จันแดงได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับพระมหาโพธิวงศาจารย์วัดราชโอรสนะครับราชบัณฑิตมาเทศนาพร้อมด้วยสวดมนต์ตันนะครับพระสงฆ์องค์เจ้า119 รูปแล้วก็เมตตาปรมีหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7โปรดเมตตาในงานนี้ตัวในตอนมะแรงนะครับ1 ทุ่มประกวดนะครับ1 ทุ่มประกวดกล่องสะบัดใจนะครับช่วงนี้ก็รับฟังซอจากพ่อบุญศรีรัตนังนะครับแม่ลำจวนเมืองป้าวและคณะนะครับผมคงอำลาท่านผู้ฟังที่รับฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับปะกันใหม่ในตอนมะแรงนะครับโชคดีมีใจจงเป็นของท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับโลครับขอกราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์พระภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับนิมนต์มาฉันที่ศาลาโรงฉันนะครับทุกรูปนะครับนะพระภิกษุสามเณรนะครับต่างวัดก็ดีหรือว่าวัดสวนดอกก็ดีนะครับขอกราบอาราธนานิมนต์ฉันภัตตาหารเพลที่ศาลาโรงฉันนะครับทุกรูปนะครับ
เพลและก็ในช่วงเย็นด้วยซึ่งในช่วงเพลก็คณะศรัทธาญาติโยมก็ล้นหลามนะได้มารับประทานอาหารกันสำหรับคณะศรัทธาญาติโยมที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารกันในโอกาสนี้ก็เจริญพรเชิญนะได้รับประทานอาหารร่วมกันก่อนณโรงทานสำหรับคณะศรัทธาญาติโยมที่นำโรงทานมาแต่ยังไม่ได้บอกชื่อขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมนิชัญญามีเอี่ยมพร้อมคณะวันนี้นำน้ำผลไม้มาร่วมในโรงทานด้วยคุณตุ๋มพร้อมด้วยคุณแม่หมู่บ้านรุ่งอรุณนำน้ำประนะพร้อมด้วยอาหารมาร่วมในโรงทานวัดสวนดอกพระอารามหลวงของเราตลอดกันนี้มีวัดสันป่าสักวรอุไรวัดสันป่าสักวรอุไรนะอันนี้มาทั้ง3 วันเลยมาทั้งเมื่อวานวันนี้ตลอดจนถึงวันพรุ่งนี้ด้วยก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับวัดสันป่าสักวรอุไรที่นำอาหารมาร่วมในโรงทานงานปล่อยหลวงของวัดสวนดอกพระอารามหลวงของเราด้วยโดยมีผู้นำบุญนั่นก็คือขออภัยท่านอาจารย์มะลิวันสกุลมุทิตานำบุญในส่วนของโรงทานวัดสันป่าสักวรอุไรคุณโยมปานหาไทยตาเจริญเมืองนำน้ำแข็งใสรวมมิตรน้ำแข็งใสรวมมิตรอยู่ณโรงทานร้านเสริมสวยนุชจรีตลอดจนถึงคุณมอดุรยาชัยเศรษฐ์ก๋วยเตี๋ยวคุณหมอดุรยาชัยเศรษฐ์โยมพี่ลักษณาใจเอื้อนนี่นำก๋วยเตี๋ยวผัดไส้อั่วชามุกไส้อั่วนี่แทบไม่เห็นเลยนะหมดไวมากไส้อั่วก็ต้องขออนุโมทนาบุญตลอดจนถึงคุณแม่อุบลพิติโชติสกุลผัดซีอิ๊วคุณแม่อุบลพิติโชติสกุลนี้นำผัดซีอิ๊วมาคุณพ่อประสิทธิ์บุญสนองพร้อมด้วยคุณแม่และก็คุณลูกในครอบครัวทั้งหมดมาร่วมกันในวันนี้ในครอบครัวของคุณพ่อประสิทธิ์นั้นนำขนมจีนรวมมิตรมาร่วมในโรงทานด้วยตลอดจนถึงบริษัทพรพิพิธคุณประทุมวดีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำดื่มมาตลอดงานเลยนะมาร่วมตลอดงานต้องขออนุโมทนาบุญกับคณะสัตยาญาติโยมทุกท่านเลยร้านป้าทองใบพร้อมด้วยครอบครัวนำไอศกรีมปาตันพร้อมด้วยลูกชิ้นทอดใครอยากจะรับประทานสิ่งใดก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะคณะสัตยาญาติโยมทุกท่านเลยที่อยู่ในบริเวณวัดสวนดอกพระอารามหลวงของเราตลอดกันนี้คุณโยมจัญญา
จัญญาทิพย์ศรีเพราะว่าคุณโยมจัญญาทิพย์ศรีนี้นำรวมมิตรมาร่วมด้วยและก็มีคุณโยมปิยรามแม่ริมวัดปิยารามไปบอกว่าคุณโยมปิยรามวัดปิยรามนะวัดปิยรามอำเภอแม่ริมอันนี้มาตลอดนะเมื่อวานท่านเจ้าอาวาสวัดปิยรามก็มาด้วยมารับสังฆทานตลอดกันนี้ได้นำก๋วยเตี๋ยวอันเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำตลอดจนถึงนิสิตปี2ห้องเอคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ของเรานะมาร่วมด้วยช่วยกันนำน้ำผลไม้นะมาร่วมด้วยก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับนิสิตทุกท่านเลยในโอกาสนี้ที่เราท่านทั้งหลายนั้นมาร่วมกันสร้างซึ่งต้นทุนบุญกุศลในงานฉลองสมโภชเสนาสนะของวัดสวนดอกพระรามหลวงหรือว่าครบรอบ644ปีด้วยพร้อมกันนี้คุณกรพร้อมด้วยครอบครัวนำลูกชิ้นไอศกรีมมาร่วมในโรงทานด้วยคุณสุนทรคุณออนอุมาพร้อมด้วยครอบครัวหอพัก JC Home ตลอดจนถึงนายตาลนางมนเดชชายธนวัฒน์คำปั่นในโอกาสนี้นำน้ำอัดลมน้ำดื่มน้ำอัดลมนั้นมาร่วมในโรงทานด้วยคุณอุทัยแซ่เลี้ยวนะคุณอุทัยแซ่เลี้ยวคุณพ่อไทยพ่อไทยแม่นารีปันหน่อยหรือว่าโยมพี่นารีปันหน่อไปเรียกว่าโยมแม่เดี๋ยวไม่เข้าวัดอีกอายุมากเกินไปนะถ้าโยมแม่ปรีดานี่เรียกได้เจ้าหน้าที่น้ำแข็งน้ำดื่มนะเจ้าหน้าที่โยมแม่ปรีดาแจ้งว่าหมดแล้วนะน้ำแข็งน้ำดื่มหมดแล้วนะเจ้าหน้าที่โยมแม่ปรีดากระซิบมาอย่างเร็วเลยนะแล้วเจ้าหน้าที่เราก็ยังเร็วด้วยเช่นกันนะอย่าให้น้อยหน้าในเรื่องต้นทุนบุญกุศลเขามาใช้บริการเราให้บริการเราก็ต้องเต็มที่นะเต็มที่กับคณะศรัทธาที่ได้มาร่วมงานในโอกาสนี้น้ำหมดเราก็เสริมเมื่อหมดเราก็เสริมเพราะว่าอากาศนั้นค่อนข้างร้อนนะซอก็บรรเลงให้กับเราท่านทั้งหลายนั้นได้รับฟังเสียงก็อาจจะรบกวนกันนะอาจจะตีกันนิดหน่อยก็ต้องขอสุมาอภัยกับโยมพ่อโยมแม่จังซอด้วยและก็ในโอกาสนี้ขออนุโมทนาบุญนะกับคุณพ่ออุทัยแซ่เหลี่ยวนะคุณพ่ออุทัยโยมพี่นารีแซ่เหลี่ยวนะนำน้ำผลไม้พร้อมกับรวมมิตรนะมาร่วมในโรงทานด้วยแล้วก็คุณแม่สุมิตราขนมจีนน้ำเงี้ยวใครอยากจะสัมผัสขนมจีนน้ำเงี้ยวรสชาติของสวนดอกของเราเป็นอย่างไรโดยเฉพาะแขกที่มาจากจตุรทิศนะที่มาจากท่าตอนก็หลายท่านด้วยกันโยมพ่อโยมแม่นะรับประทานอาหารให้เต็มที่เลยอย่าได้ยั้งถ้ายังไม่อิ่มนี่อย่ายั้งนะโยมนะรับประทานอาหารเต็มที่เลยเพราะว่าโรงทานโยมพ่อโยมแม่พุทธบริษัทวัดสวนดอกของเรานั้นจัดมาอย่างเต็มที่เลยแล้วก็ในโอกาสนี้ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมสิริวิมลสิริพุทธวรกุล
จีนซาลาเปากับน้ำหวานซาลาเปานี้ขนมจีนหรือว่าขนมจีบน่าจะเป็นขนมจีบมากกว่าเพราะเห็นมีขนมจีบของคณะศรัทธาคุณโยมนั้นเข้าแถวเรียงรายเลยนะขนมจีบซาลาเปาขายดีมากแสดงว่าเป็นรสชาติที่ประชาชนต้องการ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาด้วยที่เราท่านทั้งหลายนั้นได้มาร่วมกันโยมพ่อโยมแม่ตำรวจอาสารับประทานอาหารกันหรือยังเดี๋ยวก็ห่วงแต่คนอื่นเนี่ยโยมพ่อโยมแม่ตำรวจอาสายังไม่ได้รับประทานอาหารนี่ยุ่งเลยนะคุณโยมธนัทชมพูพี่แดงพี่แดงนะพร้อมเพื่อนพี่แดงอยู่ที่ไหนที่นำมะม่วงมาเข้าโรงทานสงสัยจะหมดไปแล้วนะ โยมพี่ธนัทชมพูหรือว่าพี่แดงพร้อมด้วยเพื่อนโยมแม่นวลดลสุขกิจน้ำมะตูมเฉาก๊วยอาตมาไปดูนะของแม่นวลดลเหลือแต่ถาดหมดไปแล้วหมดเกลี้ยงเลยก็ต้องขออนุโมทนาซึ่งต้นทุนบุญกุศลของคณะศรัทธาญาติโยมด้วยครอบครัวทิติมุทาครอบครัวฉัตรอุทัยครอบครัวฉัตรอุทัยนี้ขอเชิญคณะศรัทธาวัดปิงเมืองบ้านเมืองหลวงเนอติมาตานผ้าป่าร่วมงานติมาตานร่วมงานปล่อยหลวงวัดสวนดอกเนาะคณะศรัทธาวัดปิงเมืองบ้านเมืองหลวงอำเภอพานจังหวัดเชียงรายทุกท่านเชิญขึ้นบนวิหารเขาจะได้ตานหัววัดกับวัดสวนดอกพระอารามหลวงเนาะขอเชิญทุกท่านอาจารย์พระครูประวิตรวรานุยุทธท่านอาจารย์ด็อกเตอร์รับสายทานบุญอยู่บนพระวิหารหลวงวัดสวนดอกของเราท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระอารามหลวงของเราตอนนี้ก็กำลังรับสายทานศรัทธาจากคณะศรัทธาญาติโยมอยู่นะคุณโยมที่มาร่วมกันทานในโอกาสนี้ก็เจริญพรเชิญนะขึ้นไปบนพระวิหารหลวงวัดสวนดอกของเราขออนุโมทนาบุญต่อนะครอบครัวฉัตรอุทัยมีคุณพ่อทันตแพทย์ธนงฉัตรอุทัยหรือว่ารองศาสตราจารย์ธนงทันตแพทย์ธนงฉัตรอุทัยพร้อมด้วยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เกษสุดาฉัตรอุทัยครอบครัวฉัตรอุทัยวันนี้นำผัดไทยมาอิ่มอร่อยกันทั่วหน้านู่นเนี่ยยังไปคุณพระลูกเนนได้ฉันฉลองศรัทธาโยมพ่อโยมแม่ด้วยตลอดจนถึงครอบครัวชุ่มเทศสอนครอบครัวชุ่มเทศสอนครอบครัวสุขเกษมนำผัดไทยมาถวายแด่คุณพระรูปเนนพร้อมด้วยโรงทานให้กับคณะศรัทธาญาติโยมด้วยขอแจ้งข่าวนะคณะศรัทธาญาติโยมที่จะไปร่วมในขบวนแห่ในโอกาสนี้รถนั้นรอรับคณะศรัทธาญาติโยมอยู่เพราะว่าตอนนี้ใกล้เวลาที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะไปร่วมในขบวนแห่ 12 นาฬิ
11 นาทีโดยประมาณก็ใกล้แล้วเพราะว่าเราท่านทั้งหลายนั้นจะรวมเตรียมความพร้อมที่ 14 นาฬิกาณหอศิลป์เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะได้แห่เครื่องสมโภชโดยมีตราตั้งพระราชาคณะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชมุนีอธิบดีสงฆ์วัดสวนดอกเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ตราตั้งเจ้าคณะอำเภอตราตั้งพระครูสัญญาบัตรตราตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสตลอดจนถึงพระมหาปริญญาตั้งแต่ปริญญาธรรม3 ประโยคปริญญาธรรม6 ประโยคและปริญญาธรรม9 ประโยคทั้งหมดของวัดสวนดอกพระอารามหลวงตอนนี้รถรอเราท่านทั้งหลายอยู่นะเจริญพรเชิญได้ตระเตรียมหรือว่าตอนนี้ยังร้อนๆอยู่ก็จ้องดูรถก่อนก็ได้เตรียมจองด้วยสายตาไว้ก่อนจะจองคันนี้ที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะได้ไปร่วมในขบวนแห่กันเพราะว่าอีกในไม่ช้าอีกเพราะว่าตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วรอคณะสัตยาญาติโยมนั้นรับประทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราท่านทั้งหลายก็จะไปร่วมกันในขบวนแห่คุณพ่อคุณแม่ที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารในโอกาสนี้ก็เจริญพรเชิญเราท่านทั้งหลายนั้นจะร่วมในการรับประทานอาหารเลือกได้เลยเพราะว่าโรงทานของวัดสวนดอกพระอารามหลวงของเรานี้คณะสัตยาญาติโยมเตรียมกันมาเยอะแยะเลยเพื่อที่ให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้รับประทานอาหารอย่างอิ่มหนำสำราญเลยกองทัพต้องเดินด้วยท้องยังไม่อิ่มเนี่ยให้เราท่านทั้งหลายนั้นไปณที่แห่งใดก็แล้วแต่ไปโดยลำบากโยมไม่อยากจะไปเพราะมันหิวความหิวเนี่ยเป็นอุปสรรคแห่งการทำคุณงามความดีแต่ถ้าหากว่าเมื่อไรคาใดที่เราท่านทั้งหลายนั้นรับประทานอาหารอิ่มน้ำสำราญหมดแล้วเนี่ยนะให้ไปไหนก็ต้องไปแหละ และก็งานบุญใหญ่ที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะไปร่วมแห่ตราตั้งพระราชาคณะชั้นล่างตราตั้งเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ตราตั้งพระครูสัญญาบัตรผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระมหาปริญญาก็กำลังรอเราท่านทั้งหลายอยู่เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมแล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับโยมที่ปราณีสมปานพร้อมด้วยครอบครัวโยมที่อ่อนอุมาพร้อมด้วยครอบครัวโยมที่ตาลพร้อมด้วยครอบครัวนำน้ำดื่มนำเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้น้ำอัดลมมาร่วมในโรงทานณโอกาสนี้ด้วยก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับคณะสัตยาญาติโยมทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวสมภารแล้วก็น้องดารานีกัลยาณีสุนันติทั้งสองนี้ก็จะเป็นช่างฟ้อนในช่วงเย็นนี้ด้วยก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับน้องๆตลอดจนถึงโยมพี่ปราณีสมปานคุณโยมอ่อนภูมาพร้อมด้วยครอบครัวตลอดจนถึงโยมพี่ตาลโยมตาลพร้อมด้วยครอบครัวที่ได้นำสิ่งละอันพันละน้อยนั้นมาร่วมบุญเนื่องในงานปล่อยหลวงของวัดสวนดอกพระอารามหลวงของเราด้วยสำหรับในขบวนแห่กล่าวให้กับเราท่านทั้งหลายนั้นได้ทราบในเบื้องต้นรถนำขบวนนั้นเป็นสภ.ภูพิงค์นิสิตที่ต้องไปทุกท่านนะร่างกายกำยำเนี่ยทนต่อแดดได้เดี๋ยวมีพยาบาลทั้งอสม.ของชุมชนสวนดอกโรงพยาบาลสยามราชเชียงใหม่ของเราอำนวยความสะดวกตลอดจนถึงโรงพยาบาลปราสาทอำนวยความสะดวกโรงพยาบาลปราสาทนี่ทุกครั้งเลยที่มีงานวัดสวนดอกพระอารามหลวงของเรานั้นก็จะอำนวยความสะดวกให้กับเราท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคุณพระลูกเนรเป็นลมมามียาหายเป็นลมตลอดจนถึงต
ำรวจอาสาด้วยนะโอ้โหถ้าไม่ได้บอกนี่น่าจะเคืองกันแย่นะมีคุณพ่อคุณแม่นั้นขันอาสานะงานวัดของเราทุกครั้งนะได้อำนวยความสะดวกในทุกครั้งด้วยเช่นกันและก็ด้วยดีตลอดมานะมีโยมพ่อโยมแม่นะตำรวจอาสานะในชุมชนสวนดอกของเราร้อนก็ไม่บ่นนะไม่แน่ใจว่ารับประทานอาหารกันหรือยังนะอำนวยความสะดวกตลอดงานนะแต่บางครั้งยังไม่ได้รับประทานอาหารนะก็ต้องขอใช้เสียงนี้ส่งเสียงนะเจริญพรเชิญได้รับประทานอาหารที่ลงทานทานหรือยังคุณพ่อทานแล้วนะโอสาธุอนุโมทนาเพราะว่าจัดสรรอำนวยความสะดวกสร้างความสงบให้กับงานฉลองสมโภชของวัดสวนดอกพระอารามหลวงของเราตั้งแต่ต้นก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาญาติโยมด้วยนะแล้วสำหรับขบวนแห่รถสภ.ภูพิงนี้จะอำนวยความสะดวกให้กับเราท่านทั้งหลายเพื่อให้ขบวนแห่เครื่องสมโภชนั่นก็คือตราตั้งทั้งหมดทั้งมวลนั้นดำเนินมาโดยสะดวกณหอศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มาถึงอย่างวัดสวนดอกพระอารามหลวงก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาสัก1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงในเวลาบ่าย 2ทีมงานช่างฟ้อนไอ้น้องทีมงานช่างฟ้อนพร้อมแล้วหรือยังพร้อมแล้วก็เตรียมตัวนะเอาลิงก์เสียงตัวนี้ด้วยน้องถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นช่างฟ้อนของชุมชนสวนดอกกลุ่มช่างฟ้อนน้องๆนักเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดสวนดอกของเรานี่ก็มาช่วยทุกครั้งเลยโยมพ่อโยมแม่ในชุมชนตลอดจนถึงกลุ่มช่างฟ้อนทั้งหมดเลยลุงแอนี่ต้องนำหน้าขบวนเลยนะช่างฟ้อนในวันนี้ลำดาบก็ได้นะเห็นลำดาบนี่สวยนะเราท่านทั้งหลายร่วมด้วยช่วยกันนะร่วมด้วยช่วยกันมีความสุขแม้แดดจะร้อนสักเพียงใดนะคณะศรัทธาญาติโยมแต่ใจเราไม่ร้อนเนี่ยสบายใจนะสบายใจเนาะ ถ้าใจร้อนนี่ไม่ได้เลยนะโอ้โหไอ้ข้างหน้าก็ไปข้างหลังก็ติดก็ขัดเนี่ยนะมันก็ไม่ได้นะเพราะว่ากระบวนแห่เนี่ยต้องค่อยๆแห่นะเพื่อที่จะประกาศว่าวัดสวนดอกพระอารามหลวงของเรานี้เวียนมาบรรจบจนถึง644 ปีนะคุณงามความดีคุณูปการสิ่งใดๆก็แล้วแต่ตั้งแต่ในอดีตเป็นต้นมานะไม่ว่าจะเป็นของพระยากืนาธรรมิกราชหรือพระสุมาณะมหาเถระถือว่าเป็นสังฆราชรูปแรกของเชียงใหม่ของเราที่ก่อสร้างวัดสวนดอกพระอารามหลวงให้เห็นเป็นปรากฏณปัจจุบันนี้644 ปีได้เห็นงดงามขนาดนี้ต้องผ่านหยาดเหงื่อแรงกายเยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าในณขณะนี้เราท่านทั้งหลายนั้นได้ร่วมด้วยช่วยกันโดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชมุนีเจ้าอาวาสวัดสวนดอกของเราพร้อมด้วยคณะศรัทธาทุกท่านเลยร่วมกันแข็งขันเลยในการบูรณะปฏิสังขรณ์ตลอดจนถึงมีสิ่งก่อสร้างขึ้นด้วยถือว่าเป็นความยากลำบากมากแต่ในความยากณขณะนี้โอกาสนี้มากน้อยเพียงไรแต่ก็น้อยกว่าในอดีตที่ผ่านมานั่นก็คือพระมหาสุมาณะตลอดจนถึงพระเจ้ากืนาธรรมิกราชที่ได้เสียสละราชอุทยานของพระองค์นี้ให้เป็นของสงฆ์ถวายไว้เป็นของสงฆ์สร้างวัดปุปผารามขึ้นไว้ในอารามสวนดอกแห่งนี้เป็นพระราชอุทยานของพระองค์เสียสละเลยเสียสละให้เป็นวัดวาอารามได้ใช้สอยได้ทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสร้างวัดขึ้นให้ได้มีขึ้นให้เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ทำมาแล้
คุณโยมที่จะไปร่วมในขบวนแห่ก็สามารถที่จะเตรียมตัวได้เลยเตรียมตัวขึ้นรถเพราะว่าจะมีรถในการบริการอยู่นะเครื่องสมโภชต่างๆนะมีมากมีน้อยเพียงไรเราท่านทั้งหลายก็คนละไม้คนละมือในการหยิบจับเพื่อที่จะช่วยกันนะแม่ครูสิตาแม่ครูสิตานิดเหนื่อยหน่อยนะในการจัดขบวนในการจัดขบวนแห่เครื่องสมโภชเพราะว่าในลำดับที่สองนั้นจะเป็นป้ายประชาสัมพันธ์เพราะว่าแม่ครูสิตานั้นได้จัดเตรียมคนไว้ถือถ้าอย่างไรก็น้องๆนักเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดสวนดอกของเราก็ช่วยด้วยในการถือป้ายประชาสัมพันธ์หรือว่าที่แม่ครูสิตาท่านจัดไว้ก็สามารถที่จะมาร่วมกันนะตลอดจนถึงเครื่องขบวนแห่ตุงนี่ใช้ตั้ง8 คนตลอดจนถึงเครื่องสมโภชอีก8 คนนะแม่ครูสิตาเตรียมไว้หมดเลยขบวนขันนำทานอีก3 ท่านตัวแทนในชุมชนสวนดอกของเราและในส่วนของขบวนสัญญาบัตรพัดยศในส่วนของตราตั้งก่อนตราตั้งพัดยศพระราชาคณะชั้นล่างของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชราชมุนีเจ้าอาวาสวัดสวนดอกของเราพร้อมด้วยตาตั้งเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็จะประดิษฐานอยู่ณบนรถในขบวนแห่อันเป็นรถ6 ล้อรถในขบวนแห่นี้ก็กำลังตัดเตรียมเครื่องสมโภชต่างๆไม่ว่าจะเป็นตาตั้งไม่ว่าจะเป็นพัดยศตลอดจนถึงตราตั้งเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ตราตั้งพระครูสัญญาบัตรพร้อมพัดยศตาตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสวนดอกตลอดจนถึงพระมหาปริญญาทั้งหมดทั้งมวลนี้จะร่วมกันในขบวนแห่คุณโยมท่านใดที่จะไปร่วมในขบวนแห่ณโอกาสนี้เจริญพรเชิญนะได้ขึ้นรถที่รอรับอยู่ในขณะนี้มีรถอยู่หน้าพระวิหารหลวงวัดสวนดอกนะเอาโยมพ่อโยมแม่ท่านใดนะที่จะไปร่วมในขบวนแห่ก็เจริญพรเชิญได้ขึ้นรถบริเวณด้านหน้าพระวิหารหลวงวัดสวนดอกเพื่อที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะได้ไปร่วม
ในขบวนแห่เพราะว่าในเวลาบ่ายสองในเวลาบ่ายสองนั้นจะพร้อมกันณหอศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เมื่อพร้อมกันแล้วขบวนนั้นก็จะเคลื่อนมาอย่างวัดสวนดอกพระอารามหลวงของเราก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสัก1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงมาถึงอย่างวัดสวนดอกพระอารามหลวงของเราน่าจะเป็นเวลาสัก4 โมง4 โมงโดยประมาณนะคณะศรัทธาหรือว่าคุณโยมท่านใดจะเดินไปก็ได้นะ จะเดินไปที่หอศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่แต่ถ้าเดินไม่ไหวก็ขึ้นรถนะโยมนะมีรถบริการอยู่เพราะว่ารถส่วนหนึ่งนั้นก็จะไปรับลูกเนนที่วัดหมูบุญด้วยก็จะมีอยู่2 ชุดด้วยกันในโอกาสนี้คุณโยมท่านใดที่จะไปร่วมในขบวนสำหรับน้ำดื่มที่ยังไม่หมดนะไม่เป็นไรนะโยมนะเพราะว่าน้ำดื่มนี้ขบวนแห่ต้องการน้ำดื่มเยอะเลยแล้วก็ในโอกาสนี้ท่านเจ้าหน้าที่คุณพระลูกเนรที่อยู่ฝ่ายน้ำดื่มขอความเมตตาได้ดูแลน้ำดื่มเพราะว่าโยมแม่นั้นได้มาแจ้งโยมแม่ปีดาแจ้งเมื่อสักครู่น้ำหมดแล้วในถังใหญ่น้ำหมดแล้วอำนวยความสะดวกหน่อยเพราะว่าในตอนที่เราท่านทั้งหลายนั้นเตรียมขบวนแห่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำดื่มมากพอสมควรเพราะว่าน้ำดื่มนี้จะให้เฉพาะตอนที่อยู่ณหอศิลป์เพราะว่าถ้าเกิดว่าดื่มมาระหว่างทางนั้นความสวยงามนั้นจะไม่ปรากฏความสวยงามก็จะไม่เกิดขึ้นทำอย่างไรที่เราท่านทั้งหลายนั้นก็จะร่วมกันในการดื่มน้ำตุนเป็นเสบียงไว้เลยตุนในร่างกายเรานี่แหละแล้วก็จะเดินทางร่วมกระบวนแห่มายังวัดสวนดอกพระอารามหลวงของเรามารับประทานน้ำดื่มที่วัดสวนดอกของเราที่เดียวเลย
นะต้องอึดพอสมควรแต่ใช้ระยะทางนิดเดียวนะไม่ไกลมากใช้ระยะทางนิดเดียวแต่เนื่องจากหมู่ใหญ่เราท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคุณพระรูปเนนขบวนแห่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นหมู่ใหญ่เราท่านทั้งหลายก็ต้องค่อยๆขยับขยื่นเคลื่อนมายังหอศิลป์แล้วก็มาถึงยังวัดสวนดอกพระรามหลวงของเราด้วยในลำดับที่6ที่อาตมาภาพนั้นได้กล่าวไปในเบื้องต้นขบวนสัญญาบัตรขบวนตราตั้งพัดยศพระราชาคณะก่อนเลยเป็นอันดับแรกเลยขึ้นรถที่ได้อัญเชิญตลอดจนถึงสัญญาบัตรพัดยศก็จะตามมาและพระมหาปริญญาในลำดับที่6นี้ในลำดับที่7นั้นเป็นขบวนพระครูและผู้ช่วยเจ้าอาวาสในลำดับที่7ก็จะเป็นขบวนรถเพราะว่าผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระรามหลวงทั้งหมด9รูปด้วยกันใน9รูปนี้ก็จะอยู่ในลำดับที่7แล้วก็ในลำดับที่8เป็นพัดยศเป็นพัดพระมหาปริญญาทั้ง
คณะศรัทธาที่เป็นเจ้าภาพในการบูรณะปฏิสังขรณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะในวัดสวนดอกพระอารามหลวงของเราในช่วงเย็นที่คุณโยมนั้นได้มาร่วมงานขอความเมตตาคุณโยมนะได้ลงทะเบียนนะสำนักงานด้วยขอเมตตาโยมพ่อโยมแม่ที่เป็นเจ้าภาพที่ร่วมกันในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสวนดอกพระอารามหลวงของเราทั้งหมดเลยเจริญพรเชิญนะได้ลงทะเบียนเพื่อที่จะเจริญพรเชิญเราท่านทั้งหลายนั้นร่วมประเคนจตุปัจจัยทายธรรมในช่วงเย็นนะตั้งแต่ในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปเพราะว่าในเวลา 17 นาฬิกาวันนี้เราท่านทั้งหลายนั้นมีงานบุญใหญ่นั่นก็คือการฉลองสมโภชถวายเสนาสนะภายในวัดสวนดอกของเราทั้งหมดอีกเพราะว่าในช่วงเย็นนั้นพระเถรานุเถระจำนวน119 รูปเจริญพระพุทธมนต์สูตรมนต์ตันอันเป็นสูตรมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งเลยโดยเฉพาะในล้านนาไทยก็จะนิยมในการสวดสูตรมนต์ตันในวันนี้เองนะในช่วงเย็นตั้งแต่ในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปก่อนที่จะพระสงฆ์เถรานุเถระจำนวน119 รูปจะเจริญพระพุทธมนต์นั้นจะมีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาโพธิวงศาจารย์วัดราชโอรสารามราชวรวิหารพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นได้เมตตายิ่งเลยแต่เราท่านทั้งหลายนั้นได้มาแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันเราท่านทั้งหลายก็ร่วมบุญใหญ่กันในการฉลองสมโภชถวายเสนาสนะไว้อย่างวัดสวนดอกพระอารามหลวงเพราะว่าสิ่งที่เราท่านทั้งหลายนั้นได้ทำไปด้วยจตุปัจจัยแห่งเราท่านทั้งหลายแม้แต่เพียงน้อยนิดก็ตามณขณะนี้เนี่ยถือว่ายังไม่ได้เป็นของสงฆ์ในช่วงบ่ายช่วงเย็นไปเนี่ยจะเป็นของสงฆ์เราท่านทั้งหลายก็จะมาร่วมกันในการถวายเสนาสนะไว้ให้เป็นของสงฆ์ไว้ในพระพุทธศาสนาอันเป็นการค้ำชูพระพุทธศาสนาของเรานี้ให้มีความคงอยู่มั่นคงและก็รุ่งเรืองตลอดกาลนานด้วยถือว่าร่วมแรงร่วมใจเราท่านทั้งหลายนั้นคนละไม้คนละมือด้วยน้ำจิตน้ำใจแห่งบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายทำให้เราท่านทั้งหลายนั้นมีพระพุทธศาสนาเกิดความรุ่งเรืองจากการน้อมนำธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาประพฤติปฏิบัติณโอกาสนี้นี่แหละเห็นผลนะเราท่านทั้งหลายเห็นผลเป็นอย่างยิ่งเลยในโอกาสนี้ก็เจริญพรเชิญนะคุณโยมที่จะไปร่วมในขบวนแห่ในโอกาสนี้รถนั้นรออยู่หน้าพระวิหารหลวงวัดสวนดอกเพื่อที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะได้ร่วมกันในภาคของตอนเย็นนะหลังจากที่พระสงฆ์เถรานุเถระนั้นได้เจริญพระพุทธมนต์ถวายเครื่องไอยธรรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจะมีการประกวดแข่งขันตีกลองสะบัดชัยลุงแอน่าจะเตรียมไว้แล้วตีกลองสะบัดชัยฝึกทุกวันนะแต่ไปฝึกลำดาบตีกลองสะบัดชัยนะวันนี้มาดูการประกวดจะมีไปพร้อมๆกับน้องๆจั่งฟ้อนนะไม่ว่าจะเป็นหัววัดต่างๆนะที่นำจั่งฟ้อนมาฟ้อนให้เกิดความสวยสดงดงามถวายเป็นพุทธบูชานะในเย็นวันนี้เราก็จะมีการละเล่นในการสมโภชให้มีขึ้นเกิดความสนุกสนานพร้อมกับการสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหล่อหลอมเอาคุณงามความดีนั้นมาหล่อหลอมให้บ้านวัดโรงเรียนนั้นให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี่แหละถือว่าเป็นการสร้างถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนาอีกทั้ง
ทิศทางเดียวกันไม่ว่าจะเป็นบวรบ้านวัดโรงเรียนเราท่านทั้งหลายนั้นไปในทิศทางเดียวกันและก็จะไปโดยรอดตลอดฝั่งนี่แหละก็ถือว่าเป็นการประกวดแข่งขันตีกลองสะบัดชัยด้วยจะเริ่มตั้งแต่ในเวลา 19 นาฬิกาโดยประมาณหรือว่านู่นจะถึงประมาณ 2 ทุ่มก็ประมาณนี้หลังจากที่พิธีสงฆ์บนพระวิหารหลวงของเรานั้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะมีการแข่งขันตีกลองสะบัดชัยเมื่อตีกลองสะบัดชัยแล้วช่างฟ้อนก็ฟ้อนไปด้วยที่หัววัดมาต่างๆเยอะแยะมากมายก็จะมาฟ้อนก็ฟ้อนไปด้วยเราท่านทั้งหลายก็เกิดความสนุกสนานสร้างความสมัครสมานสามัคคีร่วมกันนี่แหละเห็นไหมเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งมองโรคไม่ค่อยดีเพราะว่าการมองโรคไม่ดีเนี่ยมีผลมองโรคในแง่ดีก็ยังมีผลเห็นคนอื่นดีเนี่ยมีค่าปลุกใจให้เกิดศรัทธาตั้งหน้าทำดีมีคุณแต่บุคคลใดมองโลกร้ายๆจากสิ่งร้ายๆนั่นก็จะกายกรรมใจเราก็รับแต่เรื่องเคืองเรื่องคุณเหนื่อยหน่ายเลิกล้างทางบุญที่พูดไว้แท้แน่หมดเลยนะงานปล่อยหลวงของวัดสวนดอกถ้าเราท่านทั้งหลายนั้นมองโลกในแง่ที่ไม่ดีตรงนั้นก็ไม่ดีตรงนี้ก็ไม่ดีแต่ถ้าหากว่าในโอกาสนี้ความสมัครสมานสามัคคีนั้นเกิดขึ้นในวัดวารามในชุมชนตลอดจนถึงโรงเรียนท่านโฆษกของเรากลับแล้วเดี๋ยวมาใหม่นะท่านอาจารย์ทั้งสองท่านเลยในโอกาสนี้สาธุอนุโมทนากับครูบาอาจารย์มีงานวัดสวนดอกทุกครั้งนะครูบาอาจารย์เหล่านี้ก็จะมาช่วยงานโดยตลอดโดยเฉพาะในทีมงานโฆษกทุกท่านเลยได้ร่วมด้วยช่วยกันก็ต้องขออนุโมทนาบุญตลอดกันนี้เราท่านทั้งหลายก็เริ่มในส่วนของขบวนแห่ไปรวมตัวกันณหอศิลป์หอศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เริ่มตั้งแต่นู่นเลยบ่าย 2รวมตัวกันเสร็จสับเรียบร้อยบ่าย 2พร้อมตั้งขบวนแห่มาอย่างวัดสวนดอกพระรามหลวงของเราแต่ตอนนี้เตรียมความพร้อมก่อนเมื่อความพร้อมเกิดขึ้นแล้วเราท่านทั้งหลายก็จะร่วมขบวนแห่ทั้งหมดทั้งมวล
เป็นคณบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงด้วยนะแล้วก็เป็นเจ้าภาพในส่วนของเต่าพระวิหารหลวงวัดสวนดอกพร้อมกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เกษสุดาชัดอุทัยก็เป็นเจ้าภาพคนละ1 ต้น100,000 กว่าบาทคนละ100,000 กว่าบาทแล้วก็ในช่วงเย็นก็เจริญพรเชิญนายโยมพ่อโยมแม่ได้ร่วมถวายเสนาสนะของวัดสวนดอกแห่งนี้ก็เจริญพรเชิญเพราะว่าท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์เกษสุดาชัดอุทัยนี้เป็นประธานในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระมหาเจดีย์มาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีด้วยงบประมาณนั้น10 กว่าล้านด้วยกันในการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วเสร็จมาถึงณขณะนี้ก็ถือว่าใช้งบประมาณมากพอสมควรแล้วก็ต้องใช้ความอดทนอย่างยิ่งเลยที่จะในการบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนาและก็สามารถที่จะทำได้แล้วเสร็จจนกระทั่งถึงณปัจจุบันแล้วก็มาในคราวพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นก็ได้มาบูรณะเพิ่มเติมอีกทำความมั่นคงให้แก่พระบรมธาตุเจดีย์วัดสวนดอกของเราแจ้งอีกครั้งหนึ่งทางเจ้าหน้าที่น้ำดื่มเจ้าหน้าที่น้ำดื่มนั้นครูบาอาจารย์ท่านใดดูแลตอนนี้น้ำหมดเลยเพราะว่าถังน้ำดื่มที่เตรียมไว้บริเวณหน้าวิหารบริเวณหน้าศาลาสุขันธศิลป์ตอนนี้หมดแล้วโยมแม่ได้มาแจ้งเพิ่มเติมเกรงว่าศรัทธาสาธุชนนั้นที่จะมาร่วมณโอกาสนี้จะไม่พอในส่วนของการรับประทานเพราะว่าอากาศนี้ค่อนข้างร้อนมากเมื่อร้อนอย่างนี้ก็จะต้องมีน้ำไว้คอยเสิร์ฟให้ได้รับประทานกันบรรเทาความร้อนท่านอาจารย์สุภชัยมาอีกรอบหนึ่งแล้วจะนำจังฟ้อนไปณหอศิลป์ต้องไปให้ได้นะแต่งตัวก็หรือยังมีการแต่งตัวแต่งหน้าด้วยนะเพราะว่าช่างฟ้อนของสพอศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดสวนดอกพระรามหลวงของเราโดยการดูแลของครูบาอาจารย์ทั้งหมดนี้ดูแลแล้วก็มีในส่วนของช่างฟ้อนมาครูบาอาจารย์นั้นได้มาฝึกฝนให้มีขึ้นเกิดขึ้นก็ต้องขออนุโมทนาบุญที่สร้างสัมภวิชามีความรู้มีความสามารถให้ลูกศิษย์ให้ลูกหลานของเราท่านทั้งหลายนั้นได้มีความรู้ได้มีความสามารถด้วยก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับคณะสัตยาญาติโยมที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันด้วยช่างฟ้อนเตรียมเคลื่อนรถออกณหอศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยการนำของท่านอาจารย์สุภชัยไปแล้ว1 คันแล้วก็ยังมีรถที่รอคณะสัตยาญาติโยมอยู่ณขณะนี้อยู่หลายคันด้วยกันนะโยมนะผู้โยมที่จะไปร่วมในขบวนแห่ก็เจริญพรเชิญได้เตรียมขึ้นรถได้เลยในขณะนี้เพื่อที่เราท่านทั้งหลายนั้นก็จะได้ไปร่วมในขบวนแห่มายังวัดสวนดอกพระรามหลวงของเราในโอกาสนี้ก็เตรียมตัวขึ้นรถที่ได้จอดรออยู่ณขณะนี้รถนั้นมีหลายคันนะเอาขึ้นได้เลยตอนนี้ขึ้นรถได้เลยเพื่อที่เราท่านทั้งหลายนั้นจะได้ไปเตรียมความพร้อมให้มีขึ้นเกิดขึ้นจะได้ไม่ติดขัดตกบกพร่องสิ่งหลายๆทั้งหลายทั้งปวงในขณะนี้ก็สามารถที่จะเตรียมความพร้อมได้และก็เราท่านทั้งหลายนั้นเป้าหมายอยู่ณหอศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่อำนวยความสะดวกก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับคณะครูบ
เป็นอธิการบดีหรือครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวข้องในส่วนของสถานที่อนุญาตให้วัดสวนดอกพระอารามหลวงของเรานั้นได้ใช้สอยที่ในการเป็นจุดเริ่มต้นในการแห่ทั้งหมดทั้ง